ค่ะ และต่อจากนี้ไปขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการต่างๆที่น่าสนใจของทางสถานีได้ตามลำดับค่ะวิทยุแห่งประเทศไทยให้ความรู้คู่ความสุขสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ AM 1476 กิโลเฮิรตซ์ สถานีวิทยุภาคภาษาชาติพันธุ์แห่งเดียวในประเทศไทย
ที่มีความทันสมัยเชื่อถือได้สร้างอัตลักษณ์กลุ่มชาติพันธุ์สู่สากลโอโบดาจ้า โอบิชเปอร์ เหมยสุนคา บอกว่า ย้อจง ตัวดูธรรมา สถานีวิทยุภาษาชาติพันธุ์แห่งเดียวในประเทศไทย ทันสมัยเชื่อถือได้ แล้วพบกันที่สวทเชียงใหม่ AM 1476 กิโลเฮิรตซ์พระบารมีปกเกล้าเพื่อปวงชนชาวไทยจากพระราชกรณียกิจนานับประการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ทรงทุ่มเทพระวรกายทรงงานอย่างไม่เหน็ดเหนื่อยเพื่อประโยชน์สุขของประสบนิกรจากโครงการหลวงสู่การพัฒนาแหล่งน้ำส่งเสริมการศึกษาและด้านสาธารณสุขที่มุ่งเน้นการพึ่งพาตนเองและการพัฒนาอย่างยั่งยืนทุกย่างพระบาทคือการทรงงานทุกพระราชดำริคือพลังแห่งการพัฒนาเพราะประชาชนคือหัวใจของแผ่นดินร่วมเสริมสร้างความรักในสถาบันหลักของชาติโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์ขอน้อมเกล้าถวายอาลัยสมเด็จพระพันปีหลวงพระแม่แห่งแผ่นดินผู้ทรงเมตตาเหนือเกล้าขอพระองค์เสด็จสู่สวรรคาลัยข้าพระพุทธเจ้าข้าราชการและเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่กรมประชาสัมพันธ์trọng mong mua kỹ tàu xa cứ nạ văn giữa thái từ thi chua tàu cho bấy suốt lâu chê lờ lúc suốt tàu xa lưng đầu bấy hãy nhanh mong กราบก้มบังคมบาทปิยราชธิดาพระเสด็จสู่ฟ้าปวงประชาร่ำให้ครวญนานาพระกรณียกิจในดวงจิตทวินหวนทุกเร้าเศร้าในสวงพระคือดวงใจไทยกรมประชาสัมพันธ์เดินหน้าร่วมมืออาเซียนพัฒนาสื่อยุค AI ให้ปลอดภัยและมีจริยธรรมเน้นบทบาทสื่อต้องรู้เท่าทันเทคโนโลยีตรวจสอบข้อมูลและรับผิดชอบต่อสังคมหลายประเทศมีแนวทางน่าสนใจอาทิสิงคโปร์ตั้งทีมตรวจสอบคอนเทนต์จาก AI ป้องกันข่าวปลอมอินโดนีเซียจัดทำคู่มือการใช้ AI อย่างมีจริยธรรมในงานข่าวสำหรับประเทศไทยชูการนำนวัตกรรมผู้ประกาศข่าว AI การแปลคำบรรยายการใช้ Social Listening Tools วิเคราะห์กระแสตรวจสอบข่าวปลอมพร้อมทั้งสร้างภูมิคุ้มกันประชาชนผ่านโครงการทันคนโกงและสอนการรู้เท่าทันสื่อแก่ผู้สูงอายุทั่วประเทศร่วมสร้างสังคมดิจิทัลอาเซียนที่ปลอดภัยไปด้วยกันด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์ก้าวสำคัญมาถึงแล้วเจียงใหม่นครหลวงของล้านนาสู่การเป็นมรดกโลกต่างวัฒนธรรมขององค์การยูเนสโกเมืองที่ยังมีชีวิตและมีประชาชนอาศัยอยู่ร่วมกันวันที่ 3-8 สิงหาคม 2569 นี้สภาการโบราณสถานระหว่างประเทศจะลงพื้นที่ตรวจความพร้อมจังหวัดเจียงใหม่ขอเชิญชวนภาครัฐเอกชนและพี่น้องชาวเจียงใหม่ทุกคนมาร่วมแรงร่วมใจพัฒนาปรับปรุงพื้นที่ทั้ง5ประตู4แจ่งตามแนวคูเมืองและ7วัดสำคัญวัดเจียงมั่นวัดพระสิงห์วัดเจดีย์หลวงวัดพระธาตุดอยสุเทพวัดสวนดอกวัด7ยอดและวัดอุโมงค์ช่วยกันดูแลให้สะอาดงดงามคงคุณค่าสถาปัตยกรรมดั้งเดิมเพื่อต้อนรับการตรวจครั้งสำคัญนี้ร่วมกัน
ร่วมสนับสนุนเจียงใหม่สู่เมืองมรดกโลกต่างวัฒนธรรมโดยสวทเจียงใหม่สำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์ร่วมเป็นเจ้าภาพงานระดับโลกจัดขึ้นในประเทศไทยการประชุมสภาผู้ว่าการกองทุนการเงินระหว่างประเทศและกลุ่มธนาคารโลก 12-18 ตุลาคมณศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ด้วยแนวคิดโลกทัศน์ใหม่ของไทยเพิ่มศักยภาพคนสร้างภูมิคุ้มกันในโลกที่ท้าทายมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการประชุมครั้งประวัติศาสตร์เพื่อปรับตัวสู่อนาคตร่วมกันอย่างมั่นคงสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่กรมประชาสัมพันธ์ประกาศรับสมัครบุคคลเป็นลูกจ้างเหมาบริการตำแหน่งพนักงานกระจายเสียงภาษาเมียนจำนวน1 อัตราเพื่อเป็นตัวแทนนำข่าวสารร่วมพัฒนาคุณภาพชีวิตชาวเมียนและเผยแพร่วัฒนธรรมท้องถิ่นให้เป็นที่รู้จักผู้สนใจยื่นใบสมัครด้วยตนเองได้ที่งานธุรการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ตำบลช้างคลานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 053-276-068 ในวันและเวลาราชการมังเลี้ยวเอาเก่งเท่าก็ใครสนใจความมอหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสปสช.สิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติอย่างหนึ่งไทยอีจันใจความมอสิ้นหุยูหลอมสอนหูตาสักเสียจะได้เสด็จต่อเป้าต่อหนอผู้เดียสิทธิบัตรทองหลักสิทธิบัตรไปจมบางเช่นคือไทยมวกตอนเนี้ยกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหลับเจ้าหายหนึ่งไทยเจ้าหล่อปลาเที่ยวขอดซ้อเก๋มองเก่งอย่าเจ้าหลอนเฉียซ้อเขาเก๋ตีถ่ายกัมมอเที่ยวเก๋คอมมอต่อเสด็จพรบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติพ.ศ. 2545มั่วสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติอยากจะตรวจซ้อเขาหรือนอเล่งตือสังเกงโฆษณาจวนเต่าสุต้องจัวสังชัวหูเต้เฉียวไทยเต่าลู่เสียงเจ้งใหม่คือยอขอเชยมัวเก๋เป้าจูเก๋ฉีฟางนอนรอเต่าชงเหงสัญญาณมึงเต่าเกล้ท่องเปล่าหูลู่เสียงเจ้งใหม่ยอเล่งตือสังเกงนอลอนงตัวเต่าจวนเต่าสุต้องจัวสังชัวหูเต้เฉียวไทยเต่าลู่เสียงเจ้งใหม่จวนเต่าตุงเบอร์สุต้องศูนย์ชื่อเป้อ้อช่างเจ้าศูนย์เจ้าหยี่หล่อชื่อศูนย์จั่วอ้อเปล่าเจ้าหยี่จื้อช่างจั่วย้อนทรงอีจงหนาจุกตินิ่งจางสวดเล่าจัวหนูวันอาทิตย์หนูตีจัวลู่หยี่ลินดูชงอ้อเช้งจื้อปัวเจ้าเจ้าจัวหนูนวลย่างจัวลู่จัวลีเกเน่งเก่าเจ้าตูจ้ากือกางนูนัวยอดลัวปีกี้ย่างจัวลู่จัวลีเกเน่งเก่าชางตูจ้ากือกางปีกี้ยอร่างชงนัวยอเน่งชงเดาหนัวกูยอจัวเส็งว่าdòng xa trọc anh chọn tù sự tống chua hà lù mong đậu lú xén tranh mày tuần chứ y chồng nạ chứ cứ tin nính chàng suốt lao mà ôn tế núa trăng tàu chùa suốt lao tàu bao hà tà đậu núa cú chùa câu lú xua chê kia chùa suốt lao tàu nó sư ế thó suốt lao cứ mênh gang lù sai hà nồng nhỏ chuồn đậu page Facebook thó mê suốt lao bắn chùaกดไลค์กดแชร์อีเล็งอีแชร์ปูจัวเพจสวทเชียงใหม่ AM อีเช้งเปล่าปัวช่างเจ้ากิโลเฮิรตซ์เอวจังเตาจัวเมจัวเล็งจัวตูเกือลุนรูเนาะอัวพงยูอัวเกลูปังจัวช่างกางดูสุต้องจัวฮาลุมองดักลูเสียงเชียงใหม่วางห้าเจสหตาสวดเล่ายวนรูเนาะอัวพงยูอัวเกเถาปีมงจูจัวเถาสาวเอจวนจื้อนัวจอกางลูกงเกโลเจจวนดังดูสุต้องจัวฮาลุมองดักลูเสียงเชียงใหม่จื้อมองเตาเจอดูนี่พี่เล่นนะจังนี่
nhà chú lu khăn lời mong tu nô chú yo lên na y lên cha li mo cha bin sự mo nữ y chủ sa e chu nữ ai phê cho mo nữ tu y phê cha cho luôn y pi lu ba cô nữ đỏ ha nữ cha y lên na tê ni tư nó chi thở tu hậu chi khen cho lù la cha lo lên à ni cho sa tô yu yu ô sa tu cô anh đi u bị bi ho lên na lê cho lên cha ta mô cha nhỏ cho lu khang lời mong tu nô cho yo lên na y lên cha lê mô cha bin sự chu nữ y chủ lơ la ba mô nữ y phê cho chu nữ tu ai phê cha cho luôn y bi lê cả cho bi lê cha y lên na lu cha lu chu ni thao ta lo lu na tu đời la chỉ nó lo trái nó lo đua u ô e tu đời ca lo lên na ô sa lo đủ cô đi u bị bi ho lên na lê cho lo lên trang mô hè chơi cha lên na tê ni mô bi yu tao cho sa phơ cô giờ lê tê ca e lên na ni trai cha bi chỉ tao nó lu tao na tê lên na tư mong khứ chi tao lu khe ha e lên na lu tê lu phu tê ni tư lệ ôn chữ con đòn thao ban lu mong tu lu cho an hệ bi thả lệ lu cô yu lu tan gò tan cho e ni tư mô cho mô ye tuần chu lô can ho chẳng lên na tê ni mô bi yu tao cho sơ ô trên bỏ e lên na tương trai cha bi chỉ tao an lu tao nọ tê lên a lê mong hương hệ a lu chi tao e lên a lu tê lu phu tê ni tương hương tao ba lu lu dòng trò e bi cha lê lu cô yu lu tan khơ tan cho mô cho mô yin chu lu cho mô hè chơi hảo hè bi lên na ơ cha ni yo yo chong ô lên na lu cha lu chu ni thao tham hong kê cái cô anh kê lo lên na chu kê lu kê cho chế nhỏ chun chế khó lê tu cho trang tu chi lên na trên na nu nhỏ chu bi tê tu phô bi tê ki ô chang lên na khương bảo lu tu lo chế ô lu chế lợ lu mô nu lu tu cô anh si nhỏ chu lu khang lợ mong tu nô chu yo lên na y lên tu kê lu cha lê cha cô phao tu zan cha zan chi chi mo cho ô nu lu ô kê chi mo ô lu vu ma song lu vu lu lu ki ô cha ni yo chong ô tê lên na lu cha lu ju ni đao ta ni
yo mo ki chi la ya ki la len a tu ke lu a ki cho che nho chu che kho le tu lo chang la mong du tê lên a trên na nu nho du tê tu tu chôn tờ ba phụ tiền sai tu chôn tờ tê lên na cứ bảo lù từ lo lên a ye chi tu ha chi thế ở cha nho chu lu khang lỡ mong du ô chú yo lên a y lên tu kê lu tu zan cha zan chi sa tra khô bao chi mo shuo u nu lu o kê yo chơ hảo bi lên na ơ chang ni yo yo no tu ko yo na no e pi ni ji mo cha ji cho lu o ko pi te pi le tho lu an du pa mo tu lu ti po ko ne na ji cho mo la mo ke e nyo lu tu ko si yo nyo chu le chỉ có lệ cho lu cao tổng cao long ô trong tề tu tiền sai tề tu lỡ mong tề kỳ thang na sai lỡ ý thì nơ chan ý giờ no tu con cho na nu về bên ý chỉ một cha chi cho lu ô la lệ sa tê pi lệ thọ lu an du pa lu ti po cu lệ a chi cho mu mo đỡ mong mong an khi e lệ na nho chu lệ chi khó lệ cho ô lu cao tông cao lo cho tê tu lỡ mong tê kỳ tiền sai lỡ tê bỏ thang na chi lu y cha tê ni cho nhỏ là si sao si cho tiền sai ha tê tu e bi ô chào cho bi lên a tu nhỏ kê lu e Chuan chữ núa yếu múa y sang lù bao cho lù thẳng chùa bé sốt lời tàu bao hà chun tàu bé cho nà chữ cứ tên ninh chàng tê thầu bé tàu kế tua chùa hun rong em mua tên du kế lo sự tê khó chờ cử cho nụ chữ tú chánh sự búa chữ bú quẩn dê chê tớ sư ma bé hò mông dê chê chùa khó chân tớ ế cho nụ chữ tú chánh sự búa lù mua bé lú chê dù khâu chia lở ua chùa có trắng có lú chê tàu chữ tàu ế có hò mông mua cho upakon cử cho tú chánh sự bố mua dù có lú chê khâu chia trong bó chê lô lo sự mốt ua của nữ bà nuôi chè cho nụ chữ bó hạ ta ua lên đó bé chủ ý chủ chạy nó mà bé yếu trâu câu chữ khâu lên đó bé lú lì hai yếu trồng lùa chữ khâu lên đó chữ chánh bà tê thầu của yếu trâu câu ham lùa tua sư mà vì lên đó bé chó nà chữ cứ tin ninh chàng suốt lời tê thầu bé ngang tua cho hun rong là sư bé mong cho khó tư cử mua tê khó chờ cử chó nụ chữ tú chính sự búa chữ bú của dê chê nụ dê bé cho lặng tàu lặng mong dê hó chẳng ho yếu trâu dù bé lú chê ua chùa có yếu trồng lùa tàu mà cú họ mua cho lù thẳng ua kế báo lì núa chùa bé sốt lời tàu báo lì núa
chỉ tao kể lâu đã của nia lấy từ mùa chia rong nhà của nia mò chia thiền có của nên tranh hàng cho của mùa tua của tây là đây chế hoa chế khó ra trâu của mùa hà đê lo pin lu của mùa hiết dư pin cho cây khứ mùa sông đông ta cho thì hà rong đi chỉ tao kể luôn ta cũng nia trong đông ta cho thì hà rong đi chỉ tao kể luôn ta của nia mùa hà đê lo pin lu của mùa hiết dư pin cho cây khứ mùa sông đông ta cho thì hà rong đi chỉ tao kể luôn ta của nia lu chặt lơ do cũ y lành nia chuẩn chữ núi dúa mỗi y sang lù bao cho lù thẳng chùa bê sốt lao táo bao hạt chôn đầu kế hao lùi giang ý tù mua bánh sử cứ dúa ua chùa co lên núi nhung dúa lú lo sử dúa chờ mong lợi dò nên gạo nà thì mà cháu lê sang núa núi chế cú tàu mua cho nụ chữ tú chân trề cứ nhó chuan đỡกลุ่มวิจัยวัตกรรมสุขภาพสัตว์และการจัดการกู้เต่าเต่าต้วนถั่วเต่าฮาจูนเต่าเก๋เช้าเฝ้าเต่าจ่อหลวยเย้งมาเจ้าเล็กคือจ่อตู้เจิ้งเจป้วนถั่วเต่ามาโป๊กูฮาตาอยู่เฮาอีตูหลวยเย้งโนเจนือมั่วเป็นสื่อคืออยู่อวดชัวก็เลยนุ่ยงอยู่เจอเราชื่ออยู่รู้มงเหล่ายอบเน่งเก่านาทีมาวิเล่นเต่าอีซองหลวยเย้งโนเจนึมั่วเน่งเก่าตูมายอหาตาก็เฮาต่างชออีซองเต๋อโนเจใช้เตาหาตาก็เลยนุ่ยงนุยวัดเจอแล้วชื่อนุยวัดรู้มงเหล่ายอช่างชั่วโมงฮะชื่อต่างเล่นเต๋อหลวยเย้งเจ๋งยออีลูกหัวเป่าคืออวดจัวก็เตาใจเก๋มอเก่งเก่งใช้กลัวจอต้นเน่งคือชื่อเฮาหลวยเย้งมา
chó nụ chứ bó trả lê hà ta chó tốt nên cứ hậu lưỡi giấy ngó thầu cứ con mua nó nhông trào chảo sông nuôi chè lúc chén tan rồi dúa rồng dạng lê chó tốt nên cứ chứ hậu lưỡi giấy cứ mua nó nhông sang chảo sông mà chạy tàu hà ta có lúc chè nuôi dúa pi mua mò mua ghen có dúa lau say lua chó tốt nên cứ chứ hậu lưỡi giấy ha dù dúa bùa chú xà say lua chó tốt nên cứ chứ hậu lưỡi giấy ngó mà vì lên đó chị cũng mới cho lù thằng ua cái bao chùa suốt lời tàu bao lì nữa để lụi giang nội chế nữ chỉ do ý dạng cứ do lụi ua chùa có lũ chế trước cái nó căng nhớ rong chùa mua cái mó cái geng sư hát tăng nhà sư chỉ do hà ta tu cứ hao lụi giang tàu chạy cái mó cái geng tới sự mà cho tôi nên cứ hà ta nhớ rề tu cứ hao lụi giang tàu chạy cho bằng lụi giang cô mua bình sự cứ dúa ua chùa tàu chạy cái mó cái geng ý dạng gạo ha mà lên từ cứ hà ta mê trình do ít tu cứ hao lụi giang nội chế cung của hù lù thủ lụi giang ngõ mà do hà ta mê chứ bao hà ta yếu thủ lụi giang lê trang cô mua bình sự rồi cho nụ chứ cứ chua cứ nhó chua chế chua thẳng tàu mà cô mua cho lù thẳng ua cái bao lê núa chua suốt lời tàu bao lê núa Hoa cứ na tờ cây lúa dòng ly nắng cứ ta tỏ chi dòng ly ly ua mỏ đuôn đa dòng ly ta cứ yu tù sai dòng ly cha cứ chu công hăng dòng ly sống nó chỉ bao dài dòng ly tay trơ nhà chia dòng ta ha bơ dòng ly thay cứ bư mò chỉ dòng ly chỉ cứ mò luôn dòng ly khơ cứ xóa cơ pa dòng ly sang lù trơ yu trò dòng ly trò trơ yu vũ dòng ly số sa có tùa dòng ly chùa trâu ký khơ mai dòng ly khơ trâu đền trái dòng ly kia cứ mò xưa giả dòng ly giả kỳ yu dòng dí dòng ly chỉ kỳ yu tề giáo dòng đau ha tề chủ buôn tề mò lo yu mò nà kia yu chào qua tuấn giả kia yu băng tề tuấn dòng kia yu đau yu lu mằng mỏ chưa tu nọ yu mò nà lo chi chế thầu yu chi nhai lo chi khó thầu yu ô thầu ý luôn yu na tề lu lằng tư năng lo na hay rong na chi đông cho yu khó thể na chi hề của luôn sát ly giờ do chi lo mò na doai lu của lo mò na sai của chẳng lo do na pui mò tu của chê na rong sai tơ nằng cha na dễ mò lo nằng sư lo na cho sát phôi do yo xua cu na ly kê hư chê bảo hăng cu cư nhá son tù do yo lù cu na ký rong bảo lòng đông xua chi thân nhờ yo tăng cu na ký thở trên trên bảo chuyên trở tua chi bao bảo ly cha lo nhận chi tai bảo ly na lo nhận chi tàu chê chia sâu cho chi ly nói ti mò tua cu na y ra ti mò ngô cu na y lùi mà nông tề ya wo nha ha cu na đưa sa wo cờ chi tơ nói wo tia thó cờ nữ hay tơ giờ ya nữ lao lo tia yu hư chi tha ca yu na li ya mò nữ có yu thìa li lo wo na tu trừ ya y ra tên pla chê tờ ký lâu ya đủ trâu lú hăng phong khoi chê cu na yu cho tờ ký hư trơ tề tu ha tề thay yu cho tờ ca cu na
nhớ rong trong phong nhiệt thông đủ xua lên sâu tủ rong xía hung nọ của tàu cả tôn chí nên sợ đờ thế cũng ba tàu yên tây lù yếu cho tôi thả cho bé sợ đờm long và kế bao thế kế giọt xò là giờ long lâu lúc chơi lúc nhong gây lù nọ muốn lúc chết lù hay tiề kế luôn đợt nhiệt thiết gì ý trong phong dư sợ đờ tây lâu bí sao lù hay tiề nhu cú chỉ nhá nhu hào dĩ mê tu thì lì chỉ nhá dĩ luôn rốt khảo nhu cú chỉ nhá nhu lúc học lia em niệm bên sai thì lì chỉ nhá niệm lúc xuống địa một chân cơn gạo bây giờ niệm thiết gì dù nếu cho cái lúc này như mua ta trò trò bé nếu chỉ cánh kho một trong lưng từ lò linh ta thiên niệm thiết gì cho cái lúc mà lo chạp lờ thiên gian dừng chạp lờ nếu lúc bé lỡ nhưng chỉ muốn hút lỏng xia mỗi bí xử lý hay thì có tụ bao niệm là có tụ gì nếu lúc có cơn gạo ta chỉ muốn hút từ dài thì được bỏ ít tụ sát tỏ rong sát có là nếu anh ca nếu cho cái lúc một trâu tụ tỏ là nếu chỉ lúc có liệt cố là giờ li nói họ luôn địa tế nó thế li chỉ mới cho cái lúc à lo bỏ ngồi lên để thế gì cho họ luôn địa tế nó thế li chỉ mới cho cái lúc à yếu là bị tàu thế sĩ gì tàu này thế gì cho cái lúc kia li ý trong phong yêu sợ đó bây lúc简单dù nó giờ sinh lòng đó này thế gì cho tròn trà bây nó này cho qua mì dù bây cho xìa bây thiệt lo bây nó chỉ cho rõ mỏ dù bây cho xìa bây thiệt chia nên thầu bây giờ giàu và bây chỉ bao cả hậu đã chỉ bây giờ nó xứ bây chỉ sợ qua nè thiết gì lưu thiết sao bây chạp là chân trai chạp bây chai là trai hắn cơn gạo chạp bây khâu là nếu thiết li muốn tụ khen cho mù cứ tí trả tí na nu thở mò thở nu thở nia thở sông cả tàu rau tàu mò là cho bên nói cả bên sát cháy pla nếu muốn người ta công long cho một bảo nhà bảo chia cho liệu không giờ cho bên nà cả bên sát khâu la nu thư mò từ giờ hai tiệt bên mua pla địa hậu nè thiết sĩ nhưng cho chỉ tàu rò lên ta nhưng bự chỉ tôi đang tu y mò kia nè chế bê vì bê chim long lù xin đào bê vì bê chim long hải nè chế bê nè xia thiệt khẩn giờ lưng từ là chế bê nè nhưng chỉ giàu xia xin đào bê vì bê chim long lù giờ lưng từ là đào bê xin nhiều ập lâu ăn đồ tròn ta nè thiết sĩ trong gấu li tụ ba cái ở cho ý ra mê nhọ nhưng chỉ bù lia đa là muốn người cho mê nhọ nhưng chỉ bù nước thứ xá tiền người cho mê nhọ kia linh ta sĩ trong li tụ lo cái ở chân cá khô khua cho tay cho mê nhọ nọ nè trong li tụ ba cái ở thua công ty cho mình nhọn gạo nè thế chỉ sao cái lú lo thế thì chỉ mới giờ đã chỉ có lo một đi nè thế chỉ sao cái lú ở nhớ trâu luôn đĩa thế nào là thầu bé lo tiền lúa là nè thế chỉ hai giờ sau bé chọn cha thầu bé giờ giàu thì giàu vì lý cha giàu vì hai tiền nè thế chỉ chân trái trả bé mộtวันthể nên chỉ rong bé một quả yên quả chua bé một quả đê quả chở trái trả bé một tu sa tu nhẹ cha đồn đó nè thiết gì trái trả bé một gà tiền gà cầu xin gạo xin nọ thiên trái trả bé một tứ chế yếu bỏ khó nói cho khó nè thiết gì sao thiên trái chấp là thiết lú bé chấp là do linh đạo nè thiết gì thế là khi cho cái rong rồi bé sốt sốt nó ngoài tiền mẹ tu với tu nên rong nữa mà men trái với tu nên chân hà nữa mà mẹ tu chỉ sau một xíu quay yên quay chua chỉ rong sau một xíu tu sa tu nhẹ men trái chỉ sau một xíu quay đi quay chở chỉ sau một xíu tứ chế yếu bỏ mẹ tu chỉ sau xíu một gà tiền gà cơ xin gạo xin nọ và lấy ở trong chỉ rong men trái trâu xin cho cần đâu mẹ tu trâu xin cho trâu có lú hao lử khó nói giờ khó để thiết gì xa tàu thiết kia bé cả bé uất sụt nó giờ lên nó ấy giờ nó từ cái chuyện nó gì hại có một quả yên quả chua có một quả tu sa tu nhia chết gì tu xia giờ nó từ ấy cái chuyện nó nè lù có một tu neng tu chế yếu bỏ với tu neng cá tiền cá từ một sinh gạo sinh nọ chết cái nè yếu lò cổ mua ý trong phong yêu sợ đó giờ nó từ ấy có một tới tu neng chỉ chế cho tới chạy khổ chỉ nó đã cái này cho toàn chơi mua thế cái này giống một lúc chơi mua luôn gì giờ nó từ ấy có tới tuần này tranh ha cho tới thời nhỉ chỉ nó đã giờ nó ở cái tàu kia lấy cái gì lúc xuyên chờ ta chỉ cái gì rong xia thế cái gì và chỉ bông chơi mua cha đồ nó nè thế gì chẳng có cha bé cả chân chúa thiên gì
thế nữ lu bé thì ở sau bé ở ba bé một sò nữa vậy nữa sò xia tung cho mỗi bờ á lời là nữ chừng lu thế ở sau bé có bé mỗi lu giống này của nhớ trò tỏ ca giờ linh đòn dọn trong lu nè lu gì dọn trong hư nè hư gì dọn trong chỉ sau qua tới nhà sai chỉ tàu nè thế gì lu thế lu lâu thế li bí sao lu thì lu nè lu gì thì tàu đun đòn bli nòng bli chữ thế li ở tàu rong lu nè lu gì thế li ở tàu cầu cứ bli nòng bli chữ thế li ở tàu vào hư nè thế gì yêu lo chỉ xả nung gì cho cả tu kỹ ít tu nên rong ít tu nên chân ha trong nè thế gì sư cũng chẳng lại tiền hú nọ có tụ chẳng mua nè thêm một xin cho cả nhau có giấy tu nên qua mua mong sa bờ lử tụ đua linh đa dọn rong lu cả nè dọn rong lu cả gì dọn rong hay lu rong đâu cả nè dọn rong hay lu rong đâu cả gì dọn rong sa hay lu xia cả nè dọn rong sa hay lu xia cả gì dọn rong lu cả nè thế dọn rong lu cả gì họ có tụ nè thế gì cho cả chơi là cú sai thì thầu có bỏ lại nè lu lại cái giờ tụ xia thầu có bỏ cái lấy gì lu lại là cái giờ là có mua có xả mua nè ý dạng lại có xả mua gì ý dạng gọi lại thiệt sao nè nu là cái giờ có ý sao sao gì nu là cái giờ tụ xia sao nè nu là cái giờ là có mua sao gì nu là cái giờ có qua giờ có lúc cái nè thế cần cho cái nè dọn giống cái ý tu nên rong cho tới chợ khua ý tu nên rong cho cái nè sơ chế li nọ cái nè rong xia là giờ có lúc cái gì thế cần cho cái gì dọn giống ý tu nên rong cho cái gì dọn giống ý tu nên chân ha cho cái gì hay sao mua tới giờ phê cho cái gì bông chơi mua chỉ sao mua tới giờ chỉ rong cho cái nè tạo ra cái xa mua dọn giống hay tiệt nè kia li cha chỉ có ô linh đó dọn giống ô linh nè tới lục hoa dọn giống ô linh gì tới lục kia li nó sẽ chỉ có nè thế có gì nhưng giống sẽ là tây mua mũi bờ á lại ai sao cái lúc nè thế gì chỉ cũng mất thả là một trò chơi li nó thầu cơ nó ôi trâu ít trong phong dư sợ đời nên lúc xí hở ở môn nông người chạp là nên mỗi cho là chầu cú thầu pi là sao thầu cơ nó cú thầu anh sợ đời tròn đòn đòn đời nó cú ya xỉu xong sợ đời nhớ rong bên mà xin chi đùa Ôi yo nhẹ li
gao cho li cô trên nhị nhon cho lu cô hoa chi giá thầu y mong nho bể trong mù ua con tu chia yu chú mù từ thú cho lo uan nọ thì đón rõ đã há tem lê do chỉ lê chế chỉ tàu nọ lệnh chỉ cho uan nọ ua hầu cho giá lầu mua tu mua kỳ do xế khi trâu cú lệnh tu chế dùa lưu nho trâu giá lầu ngà chỉ tàu dùa bú trâu nọ tu lo rõ giá chỉ thông ly chạy lên gì tiêu uốn lên plua hay bí lua tên tu tên xài uốn tàu chạy chỉ sợ lò nọ hay chạy rõ tiền nọ chỉ ca thiệp bư xa tí tùn đánh gà thổ nhia ta thiệp ly trả thánh hay dúa tránh còn niệm muôn nhẹ tu xó xịa tư lo tiền lùa chỉ xá huan thiệp hậu lự ua bư hậu chua rùa uông bao xúa niệm sĩ thua thiệp chỉ xá hay mua tun xài lò rong tí dạ cậu kia bạ chế cho đan đu dĩ chỉ lưu cụ bong bao tờ nè dư đầu chế xua kế khía mua cho xía cho lò mù tử xua nhiên lử chế thiệt ly rong nè dĩ yong đông trái đông khi chân lưu lì lò nư chỉ bao nè dĩ rau chế do tao chua khởi nhẹ chua mù trâu tú lỡ rau hậu chở nhon rò phong dư mù cho tư cho thả kế lùa mua y bùa cụ chỉ giàu nọ mua cầu cho cụ chỉ giàu xí yên nè chỉ ua khen thiệt trâu giá thầu dâu giá lú ua lúa giá lo tua yếu qua trâu nữ tạ lú lư ua chỉ còn nông là lo thông chế ngay đại tớ mù cần tớ cụ cầu chỉ tía cho lo tía phó xía trâu nè ua lì hiện chìm lông dĩ lù trong đủ ru chế sầu ua búa môn thiết chúa tê phong tê dư luôn say trư trả họ tuổi giàu cho mù sầu do kế tông ghen cho luôn nên mù sầu quá chua mua hai tua mà tu xế cơ hai bê chơi lo chìm lông lù mua cây tu chế niệm đau dí mua hai bí trâu đá trâu chó nhẹ dũa thó mà thiệt hai rong thiệt hai long trâu nê chó tu có nên lu nên nhẹ nên gì mù ta li yu ý sĩ nên sầu kế tranh ua nọ ua hầu nông tê lâu thiệt tao đu đông thiệt li rong trâu giá tòn tê cho luôn nê chìm lông cú hai tê tun xài ua lấy uan chua ua yua tua chỉ muộn nên lu khứ ta nu yên chỉ tao so tê trông cho chế yon lua cú lên tun gì lu đua nê nhớ tỏ tê chỉ muộn nên bao niệm lúa rau là chỉ tao nọ đầy kia trọ là chỉ nón chia chỉ na chia yên chỉ tao xa lu mi cha chỉ muộn là bư do nu tư nên chỉ kế chua là trời chua li cú tao hay yên yuan đại trâu nê lu xia thiệt yuan ia trâu nê lu plơ cho lu chơi lu nè lu gì cho là bí trâu nê li no trâu xiên cho ua nọ ua hầu nông tê lâu li lu khuất kia cho lò chia trâu nên đua xia lu nên chiên đời nên cho lùa thiệt chỉ bùa mù ta ý sĩ nên dùa mò lỡ nì ơi đi ta nói đủ tê tia dùa mong lùa tia bà cho cá rồi chia bê vô lòng tí năng nhỏ cha ý chỉ hoa ý trẻ mua lu mi chế chế ra lo lỡ tiêu nhỏ ta nói đủ tê tiêu mong
Rô yơ ca rô rô bê vơ lòng tí nâng nhó cha y chỉ hoa y chế mua cha lưu mi chế chế ra lò lô lô cho你ơi你ta nói đủ tê thiê yo mong chờ lưu mi chế chế ra đà ha si đoan chu lo ni chỉ trong quá bị ta lo lưu mi cho lo ru ha ru ma le lo ni yo lưu mi chế chế ra đà si đoan năng lo ru ru ma nia y nu tư cho công cho mong chỉ nia đoa chế chế ra cô lý lại cho lo cho mi ru đoan ru ma ya tay lo lý si lòng cho mong ga cho chủ cho mua cho đủ qua tỷ lệ yuan đồ si trên đua tề tu tề sai cho tỏ ca nó nhà cha y sĩ năng trình cho ca cho tiền lu nhà địa tê nó ni lo yu mò ha tu y ba tu mò sai nhà y cho你要你大脑路对的有梦是迷能，哈脑路迷结结上的谁端住了你其中过的，哈大的迷的那路入住么嘞咯咯鸟鸡那。mong chi nia đoa chi chế ra cô lý lại cho lo cho min ru ha đoa ru ma ya tai lo lý si lòng cho mong ca cho chủ cho mua trong đủ ha qua doa đồ si trên doa tề tu tề sai cho to ca nhà cha y chỉ năng ha chỉ cho ca bia lu nia bia tê nó ni lo yu mò chơi y cho tu tu mò nhà y ba mò ơi người ta nói đủ tê tia yo mong sĩ mi nằng nói này căng lằng ha cho căng tu mò nia nó chẳng mò nia thế mò chi lu nia ha nu nia nó cho to cho nu nia này chi chi chế ra khó lý lại cho lo cho ni mu bư mi dễ mò đà ha ba chẳng cho đoa khó nu đó này của theo hu hu lo này nia này chi chi mò nu han hoa khó thư lo mong chỉ mi nằng nói này căng lằng ha cho căng tu mò yo lu này nia này chi chế lu thâu chẳng mò mò cho to cho nu này nia này chi chi chia ra khó lý lại cho lo cho ni mô bư mi chế mô đà ca chẳng lo trôn đoa lùa ha mò nu đơ nè của theo hu hu lo nè nia nè chi tư chi mô nu nó lo khó tư tòa mò ni nia
nhỏ lúa xì ô nì rong rong bỏ lúa tư rong lò chi cái ô nì ơi nì ta nói đủ tê tê yo mong nì căng lằng cho căng tu mò nè nó chẳng mò nè thế mò chi ô nè chi yo mong nè hàng đi khó chế ho cho mò thiệt ta tô nè lu đi mi mò thiệt pi tô nè chỉ lu đi rồi cho to cho nu nè chỉ ra khó lý lại cho lo cho nè ho khó lý bữa chỉ nhủ tự cho khoa tổ gia ó cha tổ nọ nhỏ sớm bò nì rong rong bò lùa tư rong lò chỉ nhỏ chê nì tu nhỏ là sông sô si rong tò lù lì tay cô chùa chạy mò thô lù là rong tò lù lì tay cô chùa chú cho tò rong li nhà nô nhà nói bê căng lằng cho căng tu mò lu mi bê nhà cha y sĩ nằng chi mò đò lúa hai mò lu mi bê chi nhà cha y sĩ nằng chi mò đò lúa hùa ý chồng nà chữ cứ tin nín trang suốt lờ lũ sư hỏi cu tứ dúa tăng lờ chè cu chùa múa đủ sự tống chua hà lù mong đào lũ sáng tranh mày cho lù sầu bảo lên núa lợ sư bé mảng cho cán lù sướng dứt lùa chuôn đào đù sự tống chua hà lù mong đào lũ sáng tranh mày thầu sơn chú lũ sư hỏi chữ đánh chù trao đánh thầu giáng trao đu lũ sư hỏi cào sang đánh chù cào dị đánh trong đào chùa suốt lờ cứ lù bán chùa chọn càng đồ sự tống chùa hà lù mong đã lù sáng tranh mày bế mạng cho cán lù xương dứt lùa suốt lờ nhỏ rồng trái đu khoa hầu trái mùng ý qua đời trái nu trâu
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยและเครือข่ายทั่วประเทศเสนอข่าวต้นชั่วโมงรู้เร็วรู้จริงเกาะติดทุกสถานการณ์รับฟังข่าวต้นชั่วโมง 6 นาฬิกากับคณิษฐายิ้มดีค่ะกองทัพเรืออัญเชิญเรือพระที่นั่งอเนกชาติพุทธชงลงน้ำเพื่อเตรียมการในการจัดขบวนพยุหยาตราทางชลมารอีกสักครู่กลับมาติดตามรายละเอียดค่ะติดดีไหมนะใช้ดีไหมเนี่ยลังเลอยู่ได้กังวลทำไมติดเลยสิพ่อใช้เลยสิแม่ Do it now เลือก Green Power by PEA เลยวันนี้เขามีทั้งบริการติดตั้ง PEA Solar ทั้งตู้ชาร์จและแอป PEA Volta สำหรับรถ EV หรืออยากสร้างมาตรฐานทุกธุรกิจให้เติบโตยิ่งขึ้นก็มีเครื่องมือวัดคาร์บอนด้วยคาร์บอนฟอร์มและเรดใบรับรองพลังงานหมุนเวียนด้วยนะครับรับโลกได้เลยแค่ลงมือทำ Do it now Green Power by PEA แสนอาลัยสมเด็จพระพันปีหลวงไทยทั้งปวงหมองหม่นก่นร่ำให้พระผู้เสด็จสู่ฟ้าสวรรคาลัยแนบดวงใจตามพระบาททุกชาติภพปวงประชาน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารข้าราชการและเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ไหนๆมาเช็คผู้สูงวัยในบ้านเราหน่อยสิว่ารู้ทันมิจฉาชีพแค่ไหนได้เลยเช็คมาถ้ามีคนชวนลงทุนผลตอบแทนสูงได้กำไรงามยิ่งได้กำไรเกินจริงยิ่งไม่เชื่อหรอกแล้วถ้ามีเสียงเหมือนลูกหลานโทรมาเร่งให้โอนเงินด่วนล่ะยายก็วางสายแล้วก็โทรกลับหาลูกหลานก่อนให้แน่ใจส่วนคนที่อ้างว่าเคลมสินค้าขอรหัส OTP หรือให้โอนเงินยายไม่เชื่อบล็อกทันทีบล็อกถึงจะสูงวัยแต่ไม่เชื่อใครง่ายๆนะเพื่อนดูรองเท้าวิ่งรุ่นนี้สิถูกจนเหลือเชื่อต้องรีบโอนอย่างนี้เลยจะได้ไม่พลาดหยุดก่อนอย่าเพิ่งโอนของแบรนด์เนมถูกขนาดนี้ปลอมไม่ก็หลอกให้โอนเงินทัวร์แต่เขาบอกว่าเป็นของแท้หลุด QC นะมุกเดิมๆของมิจฉาชีพทั้งนั้นก่อนซื้อเช็คยอดไลค์เพจแล้วเอาเลขบัญชีไปเช็คในเว็บตรวจสอบอีกทีจริงด้วยลองเอาชื่อบัญชีไปค้นดูโหมีประวัติโกงเพียบเลยจำไว้เลยจะซื้อของออนไลน์อย่าเห็นแก่ของถูกเช็คให้ดีก่อนโอนกองทัพเรืออัญเชิญเรือพระที่นั่งอเนกชาติพุทธชงลงน้ำเพื่อเตรียมการในการจัดขบวนพยุหยาตราทางชลมารในการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินพุทธศักราช 2569 วันนี้กองทัพเรือได้จัดให้มีการอัญเชิญเรือพระที่นั่งอเนกชาติพุทธชงลงน้ำในเวลา 20 นาฬิกาณพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเรือพระราชพิธีในการจัดขบวนพยุหยาตราทางชลมารในการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินพุทธศักราช 2569 เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 4 รอบสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี 3 มิถุนายน 2569 ในวันที่ 6 พฤศจิกายน 2569โดยเมื่อเรือพระที่นั่งอเนกชาติพุทธชงถูกอัญเชิญลงจากคานนายเรือพระที่นั่งอเนกชาติพุทธชงพร้อมกำลังพลประจำเรือได้ประกอบพิธีจุดธูปเทียนไหว้แม่ย่านางเรือและถวายบังคมสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากนั้นจึงเคลื่อนเรือพระที่นั่งอเนกชาติพุทธชงจากคลองบางกอกน้อยออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยามุ่งหน้าสู่อู่ทหารเรือธนบุรีระยะทางประมาณ1 กิโลเมตรใช้เวลาประมาณ30 นาทีจึงเข้าจอดยังอู่หมายเลข 1อู่ทหารเรือธนบุรีสำหรับเรือพระที่นั่งอเนกชาติพุทธชงทำหน้าที่เป็นเรือพระที่นั่งรองสำหรับพระบรมวงศ์นันทิกากิปาโลรายงานกระทรวงมหาดไทยสั่งการด่วนที่สุดถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศดำเนิน4 มาตรการดูแลความปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สินประชาชนในสถานศึกษาและพื้นที่สาธารณสุขนายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ปลัดกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยว่าได้สั่งการไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดดำเนินการ4 มาตรการสร้างความปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สินประชาชนในสถานศึกษาและพื้นที่สาธารณะได้แก่ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดประสานงานฝ่ายปกครองตำรวจและหน่วยงานในพื้นที่
ยกระดับมาตรการรักษาความปลอดภัยในสถานศึกษากำหนดมาตรการเฝ้าระวังป้องกันและระงับเหตุอย่างเหมาะสมกับบริบทของแต่ละพื้นที่บูรณาการตำรวจภูธรจังหวัดตั้งด่านตรวจจุดตรวจร่วมและสนธิกำลังลงพื้นที่ตรวจตราตรวจค้นในพื้นที่อย่างจริงจังต่อเนื่องมุ่งป้องกันและสกัดกั้นการพกพาอาวุธปืนในที่สาธารณะการนำสิ่งผิดกฎหมายเข้ามาในพื้นที่เสี่ยงและเพิ่มความถี่ในการตรวจตราเส้นทางจุดเสี่ยงและพื้นที่สำคัญหากพบการกระทำผิดต้องดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดจัดทำแผนปฏิบัติการเชิงพื้นที่โดยกำหนดพื้นที่และจุดเสี่ยงที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษอาทิสถานศึกษาสถานที่ราชการสถานที่จัดกิจกรรมสาธารณะแหล่งชุมชนเส้นทางคมนาคมสำคัญและให้ฝ่ายปกครองร่วมกับตำรวจเฝ้าระวังกลุ่มบุคคลหรือเหตุการณ์ที่มีแนวโน้มจะก่อความรุนแรงหากพบพฤติการหรือเหตุการณ์ที่อาจเป็นอันตรายให้เร่งประสานตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าดำเนินการตามกฎหมายทันทีชวนันท์มาลีรายงานผู้ว่าการเคหะแห่งชาติเดินหน้าโครงการบ้านเพื่อคนไทย 44,000 หน่วยรองรับสังคมสูงวัยและการฟื้นฟูเมืองให้ประชาชนมีบ้านคุณภาพในราคาที่เหมาะสมนายทวีพงษ์วิชัยดิษฐ์ผู้ว่าการเคหะแห่งชาติกล่าวว่าในปีนี้ได้ดำเนินงาน6ภารกิจหลักเพื่อพัฒนาที่อยู่อาศัยและยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนโดยเฉพาะบ้านเพื่อคนไทยเพื่อเพิ่มโอกาสให้ประชาชนเข้าถึงที่อยู่อาศัยที่มีคุณภาพในราคาที่เหมาะสมโดยออกแบบให้ทุกคนสามารถใช้งานได้รองรับคนทุกช่วงวัยซึ่งโครงการบ้านเคหะเพื่อคนไทยมีเป้าหมายรวมกว่า 44,000 หน่วยซึ่งจะพิจารณาให้สอดคล้องกับความต้องการด้านที่อยู่อาศัยการขยายตัวของพื้นที่เศรษฐกิจและการจ้างงานคาดว่าจะเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาภายในเดือนมีนาคมหน้าพร้อมกับเดินหน้าโครงการฟื้นฟูเมืองชุมชนดินแดงระยะที่2รองรับผู้อยู่อาศัยเดิมโครงการฟื้นฟูเมืองชุมชนทุ่ง2ห้องให้เริ่มก่อสร้างได้โดยเร็วส่วนโครงการฟื้นฟูเมืองชุมชนรามอินทราและห้วยขวางอยู่ระหว่างการศึกษาความเหมาะสมและจัดทำรายละเอียดโครงการปุริมปราศโสภาภาครายงานน้ำมันทุกหยดมีค่ารู้ใช้รู้รักษาวันข้างหน้าไม่ขาดแคลนจบข่าววิทยุแห่งประเทศไทยให้ความรู้กู้ความสุขสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ AM 1476 กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุภาคภาษาชาติพันธุ์แห่งเดียวในประเทศไทยที่มีความทันสมัยเชื่อถือได้สร้างอัตลักษณ์กลุ่มชาติพันธุ์สู่สากลโอโบดาจ้าโอเมชเปอร์เหมือนสุงคาก็ว่าย้อจงโอดูธรรมาสถานีวิทยุภาษาชาติพันธุ์แห่งเดียวในประเทศไทยทันสมัยเชื่อถือได้แล้วพบกันที่สวทเชียงใหม่ AM 1476 กิโลเฮิรตซ์พระบารมีปกเกล้าเพื่อปวงชนชาวไทยจากพระราชกรณียกิจนานับประการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ทรงทุ่มเทพระวรกายทรงงานอย่างไม่เหน็ดเหนื่อยเพื่อประโยชน์สุขของประสบนิกรจากโครงการหลวงสู่การพัฒนาแหล่งน้ำส่งเสริมการศึกษาและด้านสาธารณสุขที่มุ่งเน้นการพึ่งพาตนเองและการพัฒนาอย่างยั่งยืนทุกย่างพระบาทคือการทรงงานทุกพระราชดำริคือพลังแห่งการพัฒนาเพราะประชาชนคือหัวใจของแผ่นดินร่วมเสริมสร้างความรักในสถาบันหลักของชาติโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์ท้องฟ้าหม่นสายฝนพรำดังน้ำเนตรทุกทเวทอาลัยหวนให้หาพระมิ่งขวัญดวงใจไทยประชาทะเสด็จสู่ฟ้าสวรรคาลัยน้อมรำลึกในพระกรุณาธิคุณข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารข้าราชการและเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์สารคดี
แสงเพชรส่องล่าเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาตอนเพื่อสิทธิสตรีสู่เวทีโลกพระปรีชาสามารถของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเป็นที่ประจักษ์ในระดับนานาชาติพระองค์ทรงเป็นทูตสันทวไมตรีของ UN Women ในการส่งเสริมความเสมอภาคระหว่างเพศและคุ้มครองสิทธิสตรีทรงเป็นตัวแทนของประเทศไทยในการประชุมระดับโลกหลายครั้งเพื่อนำเสนอแนวคิดและผลงานที่ประสบความสำเร็จในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของสตรีพระองค์ทรงผลักดันให้เกิดการปรับปรุงกฎหมายและนโยบายที่ส่งเสริมให้ผู้หญิงทั่วโลกมีโอกาสในการพัฒนาตนเองอย่างเท่าเทียมทรงเน้นย้ำถึงความสำคัญของการศึกษาการเข้าถึงอาชีพและการได้รับความคุ้มครองทางกฎหมายโดยทรงนำเสนอโมเดลของโครงการกำลังใจในประเทศไทยเป็นตัวอย่างของความสำเร็จในการฟื้นฟูผู้ต้องขังหญิงการทรงงานของพระองค์เป็นที่ยอมรับและชื่นชมจากนานาประเทศสร้างชื่อเสียงและเกียรติภูมิให้แก่ประเทศไทยทรงเป็นแบบอย่างให้กับผู้นำสตรีทั่วโลกในการใช้พลังแห่งความเมตตาและปัญญาในการสร้างสรรค์สังคมที่ดีงามและเป็นธรรมสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาทรงเป็นทูตแห่งความเสมอภาคและสิทธิสตรีขอพระเกียรติยศของพระองค์สถิตอยู่ในใจของประสบกนิกรไทยตลอดชั่วกาลนานผู้ใช้สิทธิบัตรทองหรือบัตร30 บาทวันนี้หากต้องการย้ายหน่วยบริการประจำไม่ใช่เรื่องยุ่งยากอีกต่อไปย้ายเองได้โดยวิธีง่ายๆผ่านระบบออนไลน์เพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชันสปสช.หรือแอดไลน์สปสช.พิมพ์ LINE ID @NHSO เลือกเปลี่ยนหน่วยบริการและทำตามขั้นตอนแค่นี้ก็ย้ายหน่วยบริการได้แล้วแถมยังสามารถใช้สิทธิรักษาได้ทันทีสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนสปสช1330สปสช.ชวนคนไทยทุกคนทั่วประเทศใช้แอปเป๋าตังเช็คสิทธิประโยชน์รับบริการป้องกันโรคตามกลุ่มวัยเพื่อลดความเสี่ยงการเจ็บป่วยโดยเลือกเมนูกระเป๋าสุขภาพเลือกสิทธิสุขภาพดีป้องกันโรคสามารถจองคิวพร้อมนัดวันและเวลาเข้ารับบริการได้ฟรีสะดวกรวดเร็วสอบถามเพิ่มเติมสายด่วนสปสช1330ก้าวสำคัญมาถึงแล้วเจียงใหม่นครหลวงของล้านนาสู่การเป็นมรดกโลกต่างวัฒนธรรมขององค์การยูเนสโกเมืองที่ยังมีชีวิตและมีประชาชนอาศัยอยู่ร่วมกันวันที่ 3-8 สิงหาคม 2569 นี้สภาการโบราณสถานระหว่างประเทศจะลงพื้นที่ตรวจความพร้อมจังหวัดเจียงใหม่ขอเชิญชวนภาครัฐเอกชนและพี่น้องชาวเจียงใหม่ทุกคนมาร่วมแรงร่วมใจพัฒนาปรับปรุงพื้นที่ทั้ง5ประตู4แจ่งตามแนวคูเมืองและ7วัดสำคัญวัดเจียงมั่นวัดพระสิงห์วัดเจดีย์หลวงวัดพระธาตุดอยสุเทพวัดสวนดอกวัด7ยอดและวัดอุโมงค์ช่วยกันดูแลให้สะอาดงดงามคงคุณค่าสถาปัตยกรรมดั้งเดิมเพื่อต้อนรับการตรวจครั้งสำคัญนี้ร่วมกันร่วมสนับสนุนเจียงใหม่สู่เมืองมรดกโลกต่างวัฒนธรรมโดยสวท.เจียงใหม่สำนักงานประชาสัมพันธ์ที่3กรมประชาสัมพันธ์ร่วมเป็นเจ้าภาพงานระดับโลกจัดขึ้นในประเทศไทยการประชุมสภาผู้ว่าการกองทุนการเงินระหว่างประเทศและกลุ่มธนาคารโลก 12-18 ตุลาคมณศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ด้วยแนวคิดโลกทัศน์ใหม่ของไทยเพิ่มศักยภาพคนสร้างภูมิคุ้มกันในโลกที่ท้าทายมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการประชุมครั้งประวัติศาสตร์เพื่อปรับตัวสู่อนาคตร่วมกันอย่างมั่นคงสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่
กรมประชาสัมพันธ์ประกาศรับสมัครบุคคลเป็นลูกจ้างเหมาบริการตำแหน่งพนักงานกระจายเสียงภาษาเมียนจำนวน1 อัตราเพื่อเป็นตัวแทนนำข่าวสารร่วมพัฒนาคุณภาพชีวิตชาวเมียนและเผยแพร่วัฒนธรรมท้องถิ่นให้เป็นที่รู้จักผู้สนใจยื่นใบสมัครด้วยตนเองได้ที่งานธุรการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ตำบลช้างคลานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 053-276-068 ในวันและเวลาราชการมังมังเลี้ยวเอาเก่งเศร้าก็
เชียขวาเวลาขวาอามาซาอาวลิซุงโอโดเจตุขวาจบไปลาวอาวลิซุงโอปากกากุงโอปัญญาสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่สำนักงานประชาสัมพันธ์ที่3กรมประชาสัมพันธ์แน่ๆโฉบโมควาญีจิโมติขวาโดทีมูลงโงปัญญาหนีโมควาญีสามโมที่ยมาหนีขวาดัวนั่นแน่ที่ขวาที่มูลที่ขวานาทีเนียขวานีนาเนียเสือโดจ้าวิทยุว่าโดจะมาโงปัญญายี่ระบบญาระบบ AM ยี่ครึ่งความถี่โงปัญญากว่าที่ตัวลี่เฮียชิดสุดโชว่าโจญาโดละอาตินทาวระบบไลฟ์สดคือว่า Facebook ยี่เพลงว่าเบอร์สวทเชียงใหม่ AM 1476กิโลเฮิรตซ์โบญาโดละ
อาทิยีงานเนี่ยคือนะเดี๋ยวมาปีมาสุจินชมังโงมัญญาอามสาวรัฐบาลคือเอาปาชาบรอที่เล็กคือยาปีหัวยาบุรุษงานด้านสุขภาพบุรุษงานน่าจะเพียงบุรุษที่ปีหัวยาไม่ใช่งานอามสาบคือมหาลิจงโงมัญญานาที่จะวางไงยี่โลกมันจะคือโรคชิกุนกุย่างมันคือเหตุโทมาข้อนี้เสื้อลำไงจุดปีข้อนี้จุดปีก็ขบไปคือยี่เชื้อโรคไงแต่อันนี้ว่าเขาขบไม่คืองอทับขบก็ไปคือนามาเสื้อว่าใช่ไงที่เป็นอย่างคือถึงว่าเจ้าอย่างมาสาธิตขึ้นอย่างลำบากอะไรไงที่เป็นอย่างเฉพาะงานปีว่ามาโกเดมาจานเยกูยิงวุ้ยจะมีคนน่ะค่ายคือยาดงวุดุนาวอีชินาเบหงาก็เด็กก็มีจามันโจชาซัวเบหงาวุยการที่เรียกจงโอเป็นยาอามีหุยยี่หงกับกูยิงกับตัวเย่บรุงาจะปีว่าโรชิกุนกุยากันเลยเบหอามีจะที่ควาชายี่จัวเบหงาที่มาถึงมาที่ปีมาเจนเตยช่างเอาชาวดังที่นี่ที่มาเทเชงายามาสำนักงานตำรวจประกาศแจ้งเตือนเราวางไม่ใช่ที่นี่จามฝาราบชิงเมื่อสังคมนสถานการณ์ชายแดนกัมพูชาเจ้าที่มันเยที่ยิปหานจบุรงมาสายากลุ่มมิชาชีพมาเฮโนหรือสถานการณ์ธรรมะแต่ละยังไงฟุบาบุรุษจะยิ่งเยี่ยมมาหรือว่าที่มันสู้มาเฮงแต่คนแรกที่ยืนตัวเราโคบชิงเนาะว่ามาสาเฉดแต่พวกเขาประชาชนไปเจ้าหน้าที่ทหารจะดูตรงว่าจะดูจะมาคือที่เคยเนี่ยอยู่จอบเป็นยังไงที่ยืนตัวเราเขาเป็นบริเชียอุ้ยมางอกคนเนี่ยหน่วยงานรัฐบาลเป็นยังมันก็ใช่คนเนี่ยมูลนิธิเป็นยังไงกูมาที่มาเป็นเขาว่าที่เบกคือยังฟุตบอลอุ้ยมาคือจวงที่เบกเขาบอกฟุตบอลมาอุ้ก็เถอะไงยิ่งข้อมูลส่งกับกูนี่กับตัวเชี่ยเจ้าของงานมาสับเบอยิ่งปอคือเมียงที่มาเคยถึงมาปีมากทีเดียวเจนตื่นช่างงานทำมาเคยงที่นี่ที่ถึงบางโง่เป็นยังไงก็หลักทีเดียวปีมากปากกาจังเอาฮักคือพอดวงโง่เป็นยังไงแล้วก็เยอะเหงาแล้วคือพอเชื่อมันยังคือมาก็ทำไม่ดีหมวกก้อนน้องหนาวโหมาพมาโหมันยังนี่ตัวบ้าจากกระชงเอายี่จะสุ่มแบบยี่สิบสุ่มแบบเอาไปว่ายี่สิบสุ่มโหยี่จะสุ่มพมาโหแบบคือลีตัวบ้าที่เล็กแรงอยู่ของมาสับแบบสิ่งเล็กคือยังเข้มงวดยังที่แบบคือเอาลูกคือจงมันยังคือหมวกก้อนน้องหัวร่างมันยังคือปลอดภัยปีว่าวุ้นคือลุยดงจ้าสุดแล้วว่าอยู่แล้วเพื่อวุ้นเดินมากว่าจะบ้ามาตึกเทน้ำมางเดี๋ยวมาที่ป้องกันนั่งว่าแต่ไม่ดีเจ้าของว่าคือว่าแล้วก็เยอะเนี่ยหมอกน้องคือขึ้นเยอะเจียงมาพาหมอกว่าคือยาเจ้าหน้าที่ตำรวจมันเลยคือเวลาที่ปะย่างที่โคจางตัวมันหนีตัวบัตรเสื้อที่แบ่งช่างงานมาแต่ไม่ดีเจ้าของที่เนี่ยที่ถึงมางมันยาสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ยาถึงมาปีใหม่ประกาศฝรั่งมองมันยังมาสามาขยาที่ยังดูแลสุขภาพเย่บางเมื่อฮันลีจังงมันยาเธอไข้เลือดออกหรือว่าไข้มาเรียหึมยางเธอเหตุทุมาข้อนี้จุลามังที่ถึงมาเมื่อเคยถ่ายชมแบบกุยยังโรชิกุนกุยามาขยาขึ้นยันลำบากยาชิงที่ยังเคยจิ้มมาคือจวงอันเป็นเขาสักข้อสมัยตาคือเจ้าผู้แต่ขวาจวงที่ยังเคยบุชิมเจอชิมาขกว่าที่ยังหิงกันเลยก็จะเมื่อฮันลีกันยังว่าเมื่อเคยเธอสืบเผยความแบ่งแก้ความแบ่งการเจาะความดงว่าจะดามาเคยเนี่ยคือมีชีชักคู่แบ่งอาจจะเหตุมาหลายยี่ฟูก็บ่เคยยิ่งใหญ่มีคือเปิดลามังบ่เคยบุหิงกันเลยจะคือเหตุมาเมียบ่เคยอาจจะเวลากุลบ่เคยนาทมาเคยเดี๋ยวน่าบ่ชิงที่ยังคือมากดเดี๋ยวมาจานี่กุญยังปีว่าวัยการนัดสุดเดียวลงว่าใครคือยังไม่เคยที่ยังกดเดี๋ยวก็มีเชื่อมันโจเชื่อว่าว่ายิ่งจะมีคนชิจาคือจะมามีวุฒินาบ่เคยที่นี่ว่าก็เดี๋ยวก็มีคือว่าเชื่อว่าบ่เคยอะไรพิเรนแล้วบ่เคยจำหมดจุดบ่เคยจังเฮียนยังเคยถ้าจุดฟ้าบ่ชิงมีคู่ใหญ่ยิ่งกับกูนี่กับตัวยิ่งบ่ชิงปีว่าว่าชีนักเลยบ่เคยมีเสียที่ได้ฉาบ่เนี่ยคือถ้าก็ยังมาช่วยจุดบ่ยังแต่มาถึงมาปีไม่ชิงที่นี่ที่ถึงมางมันยังไงมาคือเชื่อว่าว่าถ้าจังหวัดเชียงใหม่ว่าจะสู้ที่นี่ว่าคอมบิน CCL ว่าว่ากู้สูงเป็นยังมาว่ากู้มายีบาดผ่านมาผ่านมาจุบะเฮงมาสัญญาคือมันก็กู้เฮบ้างจุลามบางมันก็กู้บ้างทำมาคือทุนนี้มีกระปุกยังที่เลยเยี่ยมไปชิงที่ยังญาติ
จงกว่าย่ามีคำสั่งไงแต่ว่าที่ได้เปลี่ยนไปยังบางเหตุแต่ว่าที่ได้ตัวเราบางเหตุแต่ว่าที่ได้ปีมากประกาศอย่างง่ะอาจจะไม่เคยมาใส่มิดสมัยเคยไงที่นี่ไม่กับพูดยังไงว่ากองบินสีเอวพากู้มันยังไงเอาวิบาทไผ่มาพาหมดจุดว่าคือกู้มันน้าบดงานทำไมถึงมาปีมากที่ได้สักจุดเช่าจากนั้นง่ะอาทิตย์ปัญญามาซานั่นแหละคือมกว่าตัวความเฟืองงะอาจจะมกว่านั่นนักกัญญาปกว่าตัวความชุดความง่ะอาวุธเชื่อเขาว่าถ้าวิทยุขยินนาจาโซงานไล่โซวตีนโซพลาสุดละคือข้อความงองา
Ramami do mami ale
verso non te fu che balase Nina lo verso ni show Quando ni te no se lo Come ni te mo chichi Gulio Nini te su mo di ro Chome za di ro le de Ale verso non te da se mille che manda mille che manda ti rola le mille che manda non è di meno con le mani za ti ro nga mi ya ni je che la lo ale beso no te que da se mille que manda no la de mille que manda no la de mille que manda小伙伴，俺们是那个撇这个，像他们那这个电脑那人啊，他们是呀，像他们那，像他们一来边个用来，而且嘛边人呐，车完了汽车装嘛，蛮能啊，为了出来过的毕业那他妈能点啊，俺那他妈我们家十多那的边个开热闹，开热闹那么呢是你边啊，为了过那他妈我们家喜欢呢，也我就可那，我就可米可那。出家，小伙伴吃面飘花的面哇，那红是的哇，也是吃两也是把多啊。这小伙俺们啥拿着嘛，过得出拍的，讲起家瓜，这咱妹当啊，这也是些你喝的，那小伙伴的把当我们家那次。ya phala se da mon khwaza ne pan na tsinya taza ya aspirin ban ne pan ashna tsoma ba ngai ga na de mala ma kho azu mo ma nga ngom be nya avu ma sek na sha kho bo yin na de ma pan ne le be yin nya ba ko de iwu ki de nya ba ko de shu aw ja pa ke je te te ngai e shi nya ja zelo pe ji do ta shi he ma khali ngom be nya ti ya ge la de ma ji sha mi sha do ge do zwa nya ma khali hu ya min ji kho sha kho bo ya to ma de ma ngo be nya ya yi ma yi pe ku be ma nya a ja zbe e shi nye avu ka ka ti mi wa
把土地没挖呀土地没挖俺家说到嘛了俺现在个老大的小衣服更啊俺的小不啦呀他们一咋服一咋衣服服干一块一不过也夸张啊掉么呀也没舒服个啊什么有么呀没舒服咖喱经哎个改天没有嘛你们个他们个吧我听么苦苦个么俺一个老大嘛还是个老大衣服服更啊也过到做不啊小伙不呀他们那边么呀俺们合作掉么呀他个苦他个不来接啊我也遇到大个当么呀一个没知噶我一วิธีการแบบมาคืออย่าตัวมาทำมากาถ้ากูกูเอาไว้ตั้งไปเนี่ยรันเนี่ยมีกาไงกาจ้าผู้จ้าเอชิญกูอย่าตัวมาจะจูกูกูช่วยเปิดกูฟูกูช่วยไม่จีจูชินนัดสกูเอชิญเนี่ยไอ้ยาไม่คู่ฟูมาอยู่มาไปเนี่ยเอาไว้อยู่ตรงไปเนี่ยอีกจูจูเอาไว้ไอ้ยาสวดตามมาที่มหาตัวนี้ที่นี่สันนี่อย่าตัวมาไปเนี่ยงอจูชินไปยี่สิบปีหลังอ่ะกาไว้ไอ้ยามาอยู่ตรงกูยากาสวดตามไปเนี่ย呀，我别提这种不然还能用，而且嘛有个这边让我别呀，而且嘛别呀也多么是脏啊，新年过这边弄吧，个改了什么别我们有买家他个路大街，别话啊我家个改天没我家个啥大，我照片我家是苦的是我家个当我别呀，南说才准备这边很白的是个，我一点小妹家么啦，小伙我，呀他妈开了到别么呀，啊我怕拿我别呀。啊，上别买天我也问啊，过去出一家，出去到最近小伙不来别，俺们和的过去对你咱俩互爱。啊，小伙我，俺们3年半我在手提都被在弗拉么和年半，俺们这次别么拉出喝手抓，嘛喝手抓俺里地做里地屋里地我们别拉出一点点的去，等么不到最近拉出我你们喝嘛别好嘛喝嘛别呀，个拉出过说。在里面干那个购物杂手装啊，各带货带你裤子嘛，俺们这次把人拉出，阿里人付我嘛，别就这个我别人阿里时候光，阿里时候养啊，喊嘛喊说嘴嘛别俺一表我吃啊，这边俺他妈不懂别人小伙我，对你俺们这次拉出是出爸嘛别俺妈是拉出别俺的拉出个狗啦嘛。啊，他到米衣都找过，到米衣都找到，他几个节，每次菩提面个面去，来么新年他到我到火灾也抓，这两个，他到火灾我到没火灾呢，我到我没抓，他没抓到嘛，说火灾我们也说呢，今天呢这狗的样啊，俺说叫过毕业我们也说也自找也找我，也是你无找，对我们也小伙伴的小朋友我们也说实话嘛来你当中在那点小嘛别你讲个了。啊，这个是错误没给了做进的，忙啊每年了出来过去了出过数据啊进的，啊这么个买小伙伴我了出别么呀，啊里喝别么呀，他妈的对你这来互往啊，那小伙伴我那边嘛，你那天了我就嘛想把小伙伴和没关注的话，那一点小。
一起把他怎么他妈妈的包都已经哎呀那边啊一块爸爸的包怎么妈妈铁包都也给每次不都咋不接每次咋都一接嘿但是和计较你是妈妈娘没错不多他怎么他面子的都已经嘿那边你是边嘛呀么子不是哎怎么面子是说都也给每次不都咋不了每次大家都也给你说你是干嘛呢么子不多还咋不了哈面子的都已了你那边你是呀么子发烧哎怎么了面子是说都也了你是我你诺么哎我不么呀诺不跑一起走他的
กระจายเสียงแห่งประเทศไทยต่อไปเสนอข่าวซึ่งมีหัวข้อข่าวดังนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับศพผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดจากเหตุการณ์กราดยิงในพื้นที่โรงเรียนเทพศิรินทร์นนทบุรีไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์รัฐบาลเตรียมเพิ่มมาตรการควบคุมอาวุธปืนและจัดทำแผนมาตรฐานความปลอดภัยโรงเรียนแห่งชาติภายใน90 วันทางการสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ประณามอิหร่านที่เปิดปฏิบัติการโจมตีเรือบรรทุกน้ำมันของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในช่องแคบฮอร์มุสทีมฟุตบอลชายไทยชนะเมียนมา2-0เข้ารอบรองชนะเลิศในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน2026ต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าวพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับศพผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดจากเหตุการณ์กราดยิงในพื้นที่โรงเรียนเทพศิรินทร์นนทบุรีไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงติดตามและทรงห่วงใยในเหตุการณ์เมื่อวันที่7 สิงหาคม 2569จากการเกิดเหตุกราดยิงในพื้นที่โรงเรียนเทพศิรินทร์นนทบุรีอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีเป็นเหตุให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวทุกรายไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์และทรงรับศพผู้เสียชีวิตไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ส่วนศพของนายสมจิตยิ้มเรืองกับนางพรทิพย์ยิ้มเรืองทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเงินสงเคราะห์ช่วยเหลือในการจัดการศพและพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษกับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางที่หน้าหีบศพผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวด้วยรัฐบาลเตรียมเพิ่มมาตรการควบคุมอาวุธปืนและจัดทำแผนมาตรฐานความปลอดภัยโรงเรียนแห่งชาติภายใน90 วันนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยยืนยันว่ารัฐบาลจะเพิ่มมาตรการควบคุมอาวุธปืนให้เข้มข้นมากขึ้นหลังเกิดเหตุยิงภายในโรงเรียนเทพศิรินทร์นนทบุรีโดยเตรียมปรับปรุงกฎหมายและเพิ่มการตรวจตราหากพบผู้พกอาวุธปืนเข้าไปในที่สาธารณะอยู่ในรถหรือพกออกนอกเคหสถานโดยไม่มีภารกิจที่เกี่ยวข้องกับราชการถือว่าผิดกฎหมายพร้อมแสดงความไม่เห็นด้วยต่อข้อเสนอให้ครูสามารถพกปืนเพื่อป้องกันตัวเนื่องจากครูไม่ใช่เจ้าพนักงานและรัฐบาลมีนโยบายไม่ให้ประชาชนพกพาอาวุธปืนส่วนกรณีปืนไม่มีทะเบียนหรือปืนเถื่อนหากตรวจพบต้องยึดและดำเนินคดีนอกจากนี้ยังเน้นย้ำถึงผู้ครอบครองอาวุธปืนที่มีทะเบียนถูกต้องเก็บอาวุธให้มิดชิดไม่ให้เด็กเข้าถึงหากปืนที่มีชื่อเจ้าของถูกนำไปใช้ก่อเหตุเจ้าของปืนอาจต้องรับผิดชอบทางคดีด้วยคือปืนทะเบียนของใครต่อให้ไม่ใช่เด็กนะถูกนำไปใช้ในการทำผิดกฎหมายหรือไปยิงใครไปทำร้ายใครเจ้าของปืนรับเต็มๆจะมาบอกว่าเก็บเอาไว้เขามาขโมยออกไปเขามาอะไรไม่ได้ทั้งสิ้นถ้ามีใครเคลื่อนย้ายออกไปจากที่ตัวเองเก็บอันนี้พูดในกรณีที่ปืนถูกกฎหมายนะต้องรีบไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันให้เรียบร้อยนะครับเพราะถ้าปืนเหล่านี้ตกไปในมือใครแล้วเขาไปทำเหตุการณ์เนี่ยเจ้าของปืนถูกดำเนินคดีด้วยเป็นผู้ต้องหาร่วมอย่างแน่นอนด้านนายยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเปิดเผยว่าจากการหารือร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อเพิ่มมาตรการความปลอดภัยในสถานศึกษาระยะสั้นได้วางแผนถึงการเปิดเรียนวันแรกของโรงเรียนเทพศิรินทร์นนทบุรีที่เกิดเหตุรุนแรงภายในโรงเรียนโดยจะจัดกิจกรรมดูแลสุขภาพจิตใจเชิงรุกแก่บุคลากรทางการศึกษานักเรียนและผู้ปกครองปิดห้องเรียนที่เกิดเหตุจัดพื้นที่ให้ผู้ปกครองสังเกตการบุตรหลานในช่วงต้นเปิดโอกาสให้ครูและนักเรียนที่อาจได้รับผลกระทบทางจิตใจสามารถย้ายโรงเรียนได้ตามความเหมาะสมรวมถึงคัดกรองสิ่งผิดกฎหมายในรั้วสถานศึกษาและจะดำเนินแผนมาตรฐานความปลอดภัยโรงเรียนแห่งชาติภายใน90 วันโดยเชื่อมโยงการทำงานกับกระทรวงต่างๆในทุกมิติ
ทั้งการตรวจสุขภาพจิตนักเรียนและครูเป็นประจำการส่งต่อนักเรียนกลุ่มเสี่ยงให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลอย่างเหมาะสมการอบรมครูแนะแนวครูที่ปรึกษาให้สามารถคัดกรองสุขภาพจิตและรักษาสุขภาพใจนักเรียนขั้นพื้นฐานการเปิดช่องทางแจ้งเหตุผ่านศูนย์พิทักษ์สิทธิ์บนทัฟฟี่ฟองดูการฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุตรวจเช็คจุดเสี่ยงรวมถึงไม่เพิกเฉยต่อการกลั่นแกล้งรังแกและส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างครูและนักเรียนพวกเรานะครับในฐานะรัฐบาลไทยจะทำเรื่องนี้ให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็เพื่อความเชื่อมั่นให้กับทุกๆคนนะครับคนไทยนักเรียนผู้ปกครองว่าเหตุการณ์อย่างนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกนะครับผมเราจะต้องมาช่วยกันนะครับลำพังพวกเราคงไม่สามารถที่จะทำเรื่องนี้เกิดขึ้นได้นะครับก็อาจจะขออนุญาตให้ท่านผู้ปกครองนะครับช่วยสอดส่องแล้วก็ดูแลลูกหลานของทุกๆคนนะครับดูแลเรื่องเกี่ยวกับพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปการพบจิตแพทย์ไม่ใช่เรื่องน่าอายนะครับแต่เป็นเรื่องที่ความจริงแล้วอยากจะต้องให้ผู้ปกครองนะครับแล้วก็ผู้ดูแลทุกๆคนนะครับสังเกตการเรื่องนี้นะครับเพื่อคัดกรองแล้วก็ให้คำปรึกษานะครับขณะที่นายประเสริฐจันทรรวงทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่าจะออกประกาศแนวทางปฏิบัติให้เกิดความชัดเจนเพื่อสร้างความมั่นใจแก่นักเรียนและผู้ปกครองส่วนการดูแลครูที่เสียชีวิตจะมีเงินจากกองทุนของกระทรวงศึกษาธิการเงินเยียวยาจากรัฐบาลรวมถึงการเลื่อนขั้นเงินเดือนพิเศษนันทิกากิจปาโลรายงานกระทรวงมหาดไทยสั่งการด่วนที่สุดให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดดำเนินมาตรการดูแลความปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สินประชาชนในสถานศึกษาและพื้นที่สาธารณะนายอันสิทธิ์สัมพันธรัฐปลัดกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยว่าได้สั่งการไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดดำเนินการ4มาตรการสร้างความปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สินประชาชนในสถานศึกษาและพื้นที่สาธารณะได้แก่ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดประสานฝ่ายปกครองตำรวจและหน่วยงานในพื้นที่ยกระดับมาตรการรักษาความปลอดภัยในสถานศึกษาโดยกำหนดมาตรการเฝ้าระวังป้องกันและระงับเหตุอย่างเหมาะสมกับบริบทของแต่ละพื้นที่รวมทั้งบูรณาการตำรวจภูธรจังหวัดตั้งด่านตรวจจุดตรวจร่วมและสนธิกำลังลงพื้นที่ตรวจตราตรวจค้นในพื้นที่และห่วงเวลาที่เห็นสมควรอย่างจริงจังต่อเนื่องมุ่งป้องกันและสกัดกั้นการพกพาอาวุธปืนในที่สาธารณะการนำสิ่งผิดกฎหมายเข้าพื้นที่เสี่ยงและเพิ่มความถี่การตรวจตราเส้นทางจุดเสี่ยงและพื้นที่สำคัญหากพบการกระทำผิดต้องดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดขณะเดียวกันให้จัดทำแผนปฏิบัติการเชิงพื้นที่โดยกำหนดพื้นที่และจุดเสี่ยงที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษอาทิสถานศึกษาสถานที่ราชการสถานที่จัดกิจกรรมสาธารณะแหล่งชุมชนเส้นทางคมนาคมสำคัญและให้ฝ่ายปกครองร่วมกับตำรวจเฝ้าระวังกลุ่มบุคคลหรือเหตุการณ์ที่มีแนวโน้มก่อความรุนแรงโดยมีการประเมินและป้องกันเหตุในระยะเริ่มต้นหากพบพฤติการหรือเหตุการณ์ที่อาจเป็นอันตรายให้เร่งประสานตำรวจและหน่วยที่เกี่ยวข้องเข้าดำเนินการตามกฎหมายทันทีพร้อมกำกับติดตามประเมินผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องกระทรวงพาณิชย์เร่งบริหารจัดการทุเรียนภาคใต้ตั้งเป้าดูดซับผลผลิตกว่า 300,000 ตันพร้อมจัดทำปฏิทินผลไม้รายจังหวัดเพื่อวางแผนการตลาดให้สอดคล้องกับช่วงผลผลิตออกสู่ตลาดนางสุภจีสุธรรมพันธ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยภายหลังลงพื้นที่จังหวัดชุมพรเพื่อติดตามสถานการณ์ทุเรียนภาคใต้ว่ากระทรวงพาณิชย์เร่งบริหารผลผลิตทุเรียนภาคใต้หลังขณะนี้ผลผลิตทยอยออกสู่ตลาดแล้ว70-80%โดยตั้งเป้าดูดซับทุเรียนภาคใต้กว่า 300,000 ตันซึ่งล่าสุดดำเนินการแล้วกว่า 222,000 ตันขณะที่ข้อมูลณวันที่4 สิงหาคมที่ผ่านมาไทยส่งออกทุเรียนแล้วกว่า 1,100,000 ตันมูลค่ากว่า 127,000 ล้านบาทเพื่อช่วยระบายผลผลิตรักษาตลาดและรายได้เกษตรกรโดยกระทรวงพาณิชย์จะเร่งอำนวยความสะดวกด้านการส่งออกและการขนส่งทั้งการเปิดทางหน้าด่านการใช้เส้นทางรถไฟและด่านหนองคายพร้อมเร่งทำตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศเพื่อให้ผลผลิตระบายได้ต่อเนื่องจนจบฤดูกาลขณะเดียวกันจะจัดทำปฏิทินผลไม้รายจังหวัดเพื่อวางแผนการตลาดให้สอดคล้องกับช่วงผลผลิตออกสู่ตลาดและช่วยให้เกษตรกรติดตามสถานการณ์ราคาได้อย่างใกล้ชิด
สำหรับระยะต่อไปกระทรวงพาณิชย์จะผลักดันการแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าและรองรับผลผลิตส่วนเกินควบคู่กับแนวทาง Zero Waste โดยนำของเหลือเช่นเปลือกทุเรียนกลับมาใช้ประโยชน์รวมถึงเชื่อมโยงตลาดกับการผลิตให้สอดคล้องกับความต้องการจริงเพื่อป้องกันปัญหาอุปทานล้นตลาดและแรงกดดันด้านราคาปุริมปราศโสภาภาครายงานรัฐบาลสั่งการหน่วยงานภาครัฐเพิ่มความเข้มงวดในการป้องกันข้อมูลส่วนบุคคลรั่วไหลโดยกำหนดให้ปรับใช้ระบบยืนยันตัวตนหลายชั้นให้เสร็จสิ้นภายใน30 วันนางสาวรัชดาธนาดิเรกโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงการยกระดับความปลอดภัยทางดิจิทัลว่ารัฐบาลได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานภาครัฐเพิ่มความเข้มงวดในการป้องกันข้อมูลส่วนบุคคลรั่วไหลโดยกำหนดให้ทุกหน่วยงานต้องปรับใช้ระบบยืนยันตัวตนหลายชั้นให้เสร็จสิ้นภายใน30 วันและติดตั้งระบบตรวจสอบการใช้งานเพื่อติดตามและแจ้งเตือนทันทีหากพบความผิดปกติการเข้าถึงชั้นข้อมูลของประชาชนอีกทั้งยังได้ร่วมกันกำหนดมาตรการทางสังคมและการแก้ปัญหาที่ดินทำกินโดยรัฐบาลเร่งปราบปรามบัญชีม้าซึ่งธนาคารแห่งประเทศไทยเตรียมออกระเบียบจำกัดวงเงินโอนของเยาวชนเพื่อป้องกันการถูกหลอกลวงพร้อมเน้นย้ำสำหรับสายด่วนแจ้งเหตุศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมออนไลน์โทรศัพท์หมายเลข1441กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแจ้ง6จังหวัดภาคกลางและกรุงเทพมหานครเฝ้าระวังน้ำทะเลหนุนสูงตั้งแต่ช่วงวันพรุ่งนี้ถึงวันที่17สิงหาคมนี้นายธีรพัฒน์คัชมาศอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.เปิดเผยว่าจากการติดตามสภาวะระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาในระยะนี้พบว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้จนถึงวันที่17สิงหาคมนี้โดยเฉพาะช่วงเวลา 18 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาจะเป็นช่วงที่ระดับน้ำทะเลหนุนสูงซึ่งอาจเกิดสภาวะระดับน้ำล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมบริเวณพื้นที่ลุ่มต่ำริมแม่น้ำลำคลองรวมถึงชุมชนนอกแนวคันกั้นน้ำและบริเวณที่ไม่มีแนวป้องกันน้ำถาวรโดยมีพื้นที่เฝ้าระวังภาคกลาง6จังหวัดได้แก่จังหวัดปทุมธานีนนทบุรีนครปฐมสมุทรสาครสมุทรสงครามสมุทรปราการและกรุงเทพมหานครโดยขอให้จังหวัดเสี่ยงประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบถึงช่วงเวลาที่น้ำทะเลหนุนสูงและแจ้งเตือนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องภาคเอกชนที่ประกอบกิจการในแม่น้ำลำคลองเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดตลอดจนจัดเตรียมเครื่องจักรกลสาธารณภัยและทีมปฏิบัติการเข้าประจำพื้นที่เสี่ยงให้พร้อมช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ทันทีต่อจากนี้ไปขอเชิญรับฟังเสียงจากใจไทยคู่ฟ้ารัฐบาลเดินหน้าแก้ปัญหาอุตสาหกรรมนมไทยทั้งระบบควบคู่ดูแลเกษตรกรและส่งเสริมโภชนาการของเด็กไทยรัฐบาลโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เตรียมผลักดันการขยายโครงการนมโรงเรียนให้ครอบคลุมถึงนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่3เพื่อเพิ่มโอกาสให้เด็กและเยาวชนได้บริโภคนมที่มีคุณภาพอย่างทั่วถึงพร้อมช่วยดูดซับน้ำนมดิบส่วนเกินในระบบได้มากกว่า90ตันต่อวันขณะเดียวกันรัฐบาลเร่งฟื้นฟูองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยหรืออสค.ให้กลับมาเป็นกลไกสำคัญในการสร้างเสถียรภาพให้แก่อุตสาหกรรมนมไทยโดยปรับปรุงการบริหารนมค้างสต๊อกการจัดสรรโควต้าเพิ่มช่องทางจำหน่ายรวมถึงพัฒนาผลิตภัณฑ์รูปแบบนมแบบใหม่เพื่อเพิ่มมูลค่าและยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันรัฐบาลเชื่อมั่นว่าความร่วมมือระหว่างกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะช่วยลดปัญหาน้ำนมดิบล้นตลาดสร้างรายได้ที่มั่นคงให้เกษตรกรและทำให้เด็กไทยได้รับประโยชน์จากโครงการนมโรงเรียนอย่างเต็มที่สื่อสารภารกิจรัฐบาลกับร้อยเอกหญิงภัดดารัตน์ทองสรวยกรรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคืน11มิถุนาฟ้าร่ำไห้ประชาไทยวิปโยคโศกทวินกราบพระบาทอำลาน้ำตารินน้อมใจจินรำลึกพระกรุณาธิคุณน้อมสำนึกในพระกรุณาธิคุณข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารข้าราชการและเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์จากวัตถุดิบท้องถิ่นสู่สินค้าสร้างมูลค่าจากท้องทะเลสู่โอกาสที่ไกลกว่าเดิม
สินค้าเกษตรและประมง3จังหวัดชายแดนใต้ไม่หยุดอยู่แค่ผลผลิตในพื้นที่แต่พร้อมยกระดับเป็นสินค้าแปรรูปคุณภาพสูงด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากและเปิดประตูสู่อนาคตที่มั่นคง3จังหวัดชายแดนใต้พลังความร่วมมือสู่เศรษฐกิจที่เติบโต7:16 นาทีต่อไปรับฟังข่าวต่างประเทศสำนักข่าว AFP รายงานโดยอ้างแถลงการของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือ UAE เมื่อวานนี้ที่ประณามอย่างรุนแรงจากกรณีที่อิหร่านยิงขีปนาวุธโจมตีเรือบรรทุกน้ำมันแห่งชาติอาบูดาบีของ UAEขณะกำลังแล่นผ่านช่องแคบฮอร์มุสหนึ่งในเส้นทางการขนส่งพลังงานที่สำคัญของโลกอย่างไรก็ตามปฏิบัติการโจมตีดังกล่าวไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตทางด้านกระทรวงต่างประเทศของโอมานออกแถลงการประณามการโจมตีเรือที่กำลังแล่นผ่านช่องแคบฮอร์มุสซ้ำแล้วซ้ำเล่าและย้ำว่าการเจรจาระหว่างอิหร่านกับโอมานเพื่อเปิดเส้นทางเดินเรือในช่องแคบแห่งนี้อีกครั้งกำลังดำเนินไปในทิศทางบวกและสร้างสรรค์พร้อมเรียกร้องให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องหลีกเลี่ยงการกระทำใดๆที่อาจส่งผลกระทบต่อความคืบหน้าของการเจรจาครั้งนี้นายเกอร์กีตีคยีโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของยูเครนออกแถลงการปฏิเสธข้อกล่าวหาของบัลแกเรียเมื่อวานนี้ที่อ้างว่าพบอากาศยานไร้คนขับหรือโดรนลำหนึ่งระเบิดใกล้กับจุดผ่านแดนคาดัมของบัลแกเรียซึ่งเป็นพรมแดนที่ติดกับโรมาเนียใกล้ทะเลดำทางตะวันออกเฉียงเหนือของบัลแกเรียและอยู่ห่างจากสถานีอัดท่อส่งก๊าซธรรมชาติทรานส์บอลคานเพียง 1,000 เมตรโดยยูเครนยืนยันว่ากองทัพยูเครนไม่มีเจตนาส่งโดรนที่มุ่งเป้าไปยังบัลแกเรียพร้อมกล่าวหาว่าการรุกรานของรัสเซียคือสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้และยูเครนกำลังติดต่ออย่างใกล้ชิดกับบัลแกเรียเพื่อชี้แจงต่อเหตุการณ์ดังกล่าวถ้อยแถลงดังกล่าวมีขึ้นหลังกระทรวงกลาโหมของบัลแกเรียอ้างว่าโดรนที่เกิดระเบิดขึ้นเป็นชนิดที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในกองทัพยูเครนพร้อมเรียกเอกอัครราชทูตยูเครนประจำบัลแกเรียเข้าพบในวันจันทร์นี้เพื่อหารือเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าวุฒิสภาสหรัฐผ่านร่างกฎหมายด้วยคะแนนเสียง90-6เสียงเมื่อวานนี้ตามเวลาท้องถิ่นสำหรับงบประมาณชั่วคราวของหน่วยงานรัฐบาลกลางไปจนถึงวันที่11ธันวาคมนี้เพื่อหลีกเลี่ยงการหยุดชะงักของรัฐบาลกลางก่อนการเลือกตั้งกลางสมัยในวันที่3พฤศจิกายนนี้ทั้งนี้สภาผู้แทนราษฎรสหรัฐซึ่งมีพรรครีพับลิกันครองเสียงข้างมากผ่านร่างกฎหมายงบประมาณชั่วคราวเมื่อเดือนที่แล้วซึ่งทำให้สภาคองเกรสจำเป็นต้องเจรจาข้อสรุปของร่างกฎหมายดังกล่าวก่อนที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐจะลงนามอย่างเป็นทางการและสามารถบังคับใช้ได้ทันทีก่อนที่งบประมาณปัจจุบันจะหมดอายุลงในวันที่30กันยายนนี้สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าเกิดเหตุไฟป่ารุนแรงบริเวณเทือกเขาพาวเขตซัมเมอร์แลนด์ในรัฐบริติชโคลัมเบียทางตะวันตกของแคนาดาเมื่อวานนี้ตามเวลาท้องถิ่นโดยเผาผลาญพื้นที่ไปแล้วประมาณ 59,375 ไร่และทำให้ไฟฟ้าดับเป็นวงกว้างขณะที่ทางการแคนาดาประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่เมืองซัมเมอร์แลนด์ในรัฐบริติชโคลัมเบียพร้อมสั่งการให้อพยพประชาชนไปยังพื้นที่ปลอดภัยต่อไปรับฟังข่าวกีฬาค่ะศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน 2026 รอบแบ่งกลุ่ม B ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานทัพช้างศึกทีมฟุตบอลชายไทยเอาชนะเมียนมา2-0โดยได้ประตูจากวรชิต กนิษฐ์ศรีบำเพ็ญและเจฮานาฟีมามะทำผลงานชนะทั้ง4นัดมี12แต้มเป็นแชมป์กลุ่ม B ผ่านรอบรองชนะเลิศไปเจอกับสิงคโปร์โดยไปเยือนวันที่15สิงหาคมและกลับมาเล่นในบ้านวันที่18สิงหาคมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง CV คัพ 2026 เล็กที่2ที่ยิมเนเซียม1สนามกีฬาสมโพธิเชียงใหม่700 ปีจังหวัดเชียงใหม่ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยลงสนามนัดที่2เจอกับอินโดนีเซียซึ่งทีมนักตบสาวไทยยังเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมตบเอาชนะไป3-0 เซตส่วนผลอีกคู่ฟิลิปปินส์เอาชนะเวียดนาม3-1 เซตด้านวอลเลย์บอลหญิงรุ่นอายุไม่เกิน17ปีชิงแชมป์โลกที่กรุงซานติอาโกประเทศชิลีทีมนักตบสาวอายุ17ของไทยเอาชนะเจ้าภาพชิลี3-1 เซต19-25 25-20 25-17 25-15 ประเดิมชัยชนะนัดแรกได้สำเร็จโดยวันนี้ลงสนามพบกับเช็กเกียร์เทนนิส WTA 1000 National Bank Open ที่
ที่เมืองโตรอนโตประเทศแคนาดาอเล็กซานดราเอียร่านักเทนนิสสาวมืออันดับ20ของโลกจากฟิลิปปินส์ไปชนะเคที่แมคนันลี่มืออันดับ70ของโลกจากสหรัฐ2-1 เซต6-3 5-7 และ 6-4 ผ่านเข้ารอบ16คนสุดท้ายไปพบกับเบลินดาเบนซิตมือวางอันดับ12ของรายการจากสวิตเซอร์แลนด์พลเอกเดชาเหมกระศรีนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าจากที่ได้เดินทางไปให้กำลังใจนักกีฬาทีมชาติไทยที่เข้าร่วมการแข่งขันจักรยาน BMX Racing ชิงแชมป์เอเชีย 2026 ที่เมืองนิไลประเทศมาเลเซียผลปรากฏว่าพุทธภูมินาคแป้นนักปั่นทีมชาติไทยชุดเอเชียนเกมครั้งที่20ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมคว้าแชมป์รุ่นอายุไม่เกิน23ปีชายโดยมีนักกีฬาญี่ปุ่นได้เหรียญเงินและนักกีฬาจีนได้เหรียญทองแดงนอกจากนี้ภูมิใจไทยนาคแป้นน้องชายของพุทธภูมิก็คว้า1เหรียญเงินจากรุ่นเยาวชนชายขณะที่โกเมสสุขประเสริฐนักปั่นทีมชาติไทยในรุ่นประชาชนชายเข้าเส้นชัยเป็นอันดับ5ด้านการแข่งขันจักรยานประเภทถนนและเสือภูเขาชิงแชมป์ประเทศไทยสนามที่5สนามสุดท้ายที่เขื่อนภูมิพลจังหวัดตากนางสุนีบุษพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานในพิธีปล่อยตัวนักกีฬาประเภทเสือภูเขาคร้อยคันทรีที่ลานสิริชนซึ่งผลการแข่งขันปรากฏว่าในรุ่นประชาชนหญิงระยะทาง 17.6 กิโลเมตรที่1เป็นของพรพักประโพทังจากทีมเชียงคานมทบ28เวลา1ชั่วโมง 8.47 นาทีพร้อมกับคว้าแชมป์ประเทศไทยด้วยคะแนนรวม114คะแนนขณะที่รุ่นประชาชนชาย22กิโลเมตรที่1สนามนี้เป็นของวราพลเมืองสุขทีมราชนาวีเวลา1ชั่วโมง 4.03 นาทีส่วนแชมป์ประเทศไทยเป็นของพลฉัตรนาคทองคำคะแนนรวม104คะแนนพิจิตรกาญจนกุลรายงานต่อไปรับฟังพยากรณ์อากาศค่ะประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนและฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยฉบับที่11ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งเนื่องจากร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนบนและประเทศลาวตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังค่อนข้างแรงขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังค่อนข้างแรงโดยมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า3เมตรขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสำหรับเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนควรงดออกจากฝั่งต่อไปอีก1วันทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยและลดผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นขอให้ประชาชนวางแผนการใช้ชีวิตและการเดินทางในช่วงเวลาดังกล่าวอย่างระมัดระวังพยากรณ์อากาศตั้งแต่เช้าวันนี้จนถึงเช้าวันพรุ่งนี้ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง170ของพื้นที่และมีฝนตกหนักหลายพื้นที่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์ตากพิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด 22-27 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง160ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญนครราชสีมาและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง160ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดลพบุรีสระบุรีและกาญจนบุรีอุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง160ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีจันทบุรีและตราดลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า3เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์สุราษฎร์ธานียะลาและนาราธิวาสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองพังงาตรังและสตูลตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า3เมตรตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง
งประมาณ2เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียสสภาวะระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่หน้ากองบัญชาการกองทัพเรือคำนวณโดยกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือวันนี้น้ำขึ้นเต็มที่เวลา 20:29 นาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง1เมตร35เซนติเมตรน้ำลงเต็มที่เวลา 9:19 นาทีต่ำกว่าระดับทะเลปานกลาง49เซนติเมตรวันนี้ที่ประภาคารกาญจนาภิเษกแหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ตดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:45 นาทีกรุงเทพมหานครดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:43 นาที1 นาทีกับกปท.มอเตอร์ไซค์ควรเลี่ยงขี่ขึ้นสะพานลอดอุโมงค์เพราะมีความเสี่ยงจะเกิดอุบัติเหตุได้โดยมีการมองเห็นที่จำกัดเกิดจุดอับสายตาอาจมองเห็นได้ไม่ชัดเจนเสี่ยงเกิดอุบัติเหตุควรชะลอความเร็วและดูกระจกเพื่อมองรถรอบด้านช่องทางเดินรถแคบไม่มีไหลทางพื้นผิวถนนที่อาจไม่เรียบเสมอกันส่งผลต่อความปลอดภัยของผู้ขี่มอเตอร์ไซค์รวมถึงมีกระแสลมและแรงอัดที่เกิดจากรถยนต์ที่วิ่งผ่านอาจส่งผลให้มอเตอร์ไซค์เสียหลักลื่นล้มจนเกิดอุบัติเหตุได้นอกจากนี้มีความเสี่ยงกระแสลมดูดจากรถบรรทุกทำให้มอเตอร์ไซค์เสียหลักถูกดูดเข้าใกล้ตัวรถได้ทั้งนี้หากมีความจำเป็นต้องขับรถในสถานการณ์ดังกล่าวให้เว้นระยะห่างให้ปลอดภัยหลีกเลี่ยงการขี่ขนานกับรถบรรทุกใส่หมวกกันน็อกคาดสายรัดคางทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสารเคารพกฎปฏิบัติตามป้ายจราจรอย่างเคร่งครัดค่ะด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคมรู้รักภาษาไทยโดยความร่วมมือของสำนักงานราชบัณฑิตยสภาและกรมประชาสัมพันธ์วันนี้เสนอคำว่าโครงการคำว่าโครงการตรงกับภาษาอังกฤษว่า project โครงการเป็นคำผสมประกอบด้วยคำว่าโครงซึ่งหมายถึงร่างของสิ่งต่างๆที่คุมกันอยู่เป็นรูปและการซึ่งหมายถึงงานหรือสิ่งที่ทำคำว่าโครงการหมายถึงงานที่มุ่งหมายจะทำโดยมีการกำหนดวัตถุประสงค์ระยะเวลางบประมาณกระบวนการและกิจกรรมเป็นลำดับอย่างชัดเจนโครงการต้องมีผู้รับผิดชอบบริหารงานเพื่อให้กิจกรรมต่างๆเป็นไปตามแผนงานเหมาะสมกับเวลาและงบประมาณที่ตั้งไว้โครงการมีหลายระดับอาจจะเป็นโครงการส่วนตัวเช่นโครงการไปเรียนต่อต่างประเทศเป็นโครงการระดับชุมชนเช่นโครงการอนุรักษ์คลองหรือเป็นโครงการระดับประเทศเช่นโครงการต้นกล้าอาชีพผู้มีคำถามการใช้ภาษาไทยสอบถามได้ที่ www.orst.go.th สาระนานากับสารานุกรมไทยวันนี้เสนอตอนการเพาะเลี้ยงไส้เดือนดินตอนที่2ปัจจุบันในประเทศไทยมีโรงงานอุตสาหกรรมเกษตรหลายแห่งที่เริ่มนำเอาวิธีการเพาะเลี้ยงไส้เดือนดินมาใช้กำจัดเศษวัสดุอินทรีย์เหลือใช้หลังการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรโดยชนิดที่คนไทยนิยมนำมาเพาะเลี้ยงเพื่อผลิตปุ๋ยหมักจะมีสีแดงเป็นกลุ่มที่อยู่ผิวดินซึ่งในอนาคตถ้าคนไทยสนใจจะผลิตปุ๋ยหมักมูลไส้เดือนดินกันมากขึ้นทุกครัวเรือนจะช่วยลดปริมาณของขยะอินทรีย์ที่เกิดขึ้นอย่างมหาศาลทุกวันและทำให้ปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพดีที่นำไปใช้ทดแทนปุ๋ยเคมีราคาแพงได้อีกด้วยติดตามเพิ่มเติมและฟังย้อนหลังได้ที่ Facebook YouTube Line และ Instagram @saranukromthai และ www.saranukromthai.or.th สำหรับช่วงที่2ติดตามรับฟังการวิกฤตภาวะโลกร้อนและต้นเหตุมลพิษจากน้ำมันและถ่านหินที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและอนาคตของโลกในช่วงสร้างบ้านแปลงเมืองโดยคุณวิกรมกรมดิษฐ์ค่ะความยุติธรรมเป็นพื้นฐานของความสงบสุขหากปรารถนาจะให้ประเทศมีความสงบสุขก็ต้องอำนวยความยุติธรรมให้แก่ประชาชนพระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจุฑามาศรักษาพันธ์บรรณาธิการข่าวคณิษฐายิ้มดีและบุญมาศรีมาศอ่านตีสนิทแอบส่งภาพลับแล้วขู่เอาเงินอาชญากรรมไซเบอร์ใกล้ตัวเด็กที่ไม่ควรมองข้ามการครอบครองหรือใช้ภาพลับเด็กข่มขู่แบล็กเมย์มีความผิดตามกฎหมายอาญาและพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ไม่ถ่ายไม่ส่งไม่เปิดกล้องกับคนแปลกหน้าหากตกเป็นเหยื่อ
ยึดหลักไม่จ่ายไม่กลัวรีบแจ้งความสายด่วนตำรวจไซเบอร์1441โทรฟรี24ชั่วโมงถ้าคุณคิดว่ามิจฉาชีพเลือกเหยื่อที่รู้ไม่ทันคุณกำลังคิดผิดวันนี้ไว้ทำงานเป็นเป้าหมายหลักของโจรยิ่งใช้เทคโนโลยีคล่องทำธุรกรรมออนไลน์บ่อยยิ่งตกเป็นเป้าได้ง่ายทั้ง SMS ปลอม AI ปลอมเสียงปลอมหน้าชวนลงทุนผลตอบแทนเกินจริงทุกกลโกงมีเป้าหมายเดียวคือหลอกให้คุณโอนเงินหยุดคิดสักนิดเช็คให้ชัวร์ก่อนคลิกก่อนโอนกลับเข้าสู่ข่าวช่วงที่2ครับท่านผู้ฟังครับในช่วงสร้างบ้านแปลงเมืองโดยคุณวิกรมกรมดิษฐ์วันนี้จะวิเคราะห์เกี่ยวกับวิกฤตภาวะโลกร้อนและต้นเหตุมลพิษจากน้ำมันและถ่านหินที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและอนาคตของโลกเชิญติดตามรับฟังครับสร้างบ้านแปลงเมืองโดยวิกรมกรมดิษฐ์สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับรายการสร้างบ้านแปลงเมืองของเราวันนี้ผมอยากจะคุยเรื่องปัญหาของโลกซึ่งเป็นภาพรวมว่าโลกเราเนี่ยมันมีปัญหามันมีสิ่งที่เรากำลังจะประสบคืออะไรบ้างเรื่องแรกเลยก็คือการเปลี่ยนแปลงของโลกที่เราเรียกว่าโลกร้อนโลกร้อนนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ส่งผลกระทบต่อทุกสิ่งทุกอย่างทุกชีวิตบนโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวผู้คนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสัตว์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอนาคตของโลกใบนี้วันนี้โลกได้เดินทางมาสู่วิกฤตซึ่งวิกฤตเหล่านี้มันก็เกิดมาจากการกระทำของมนุษย์ทั้งสิ้นแหละครับมีรองประธานาธิบดีอเมริกาชื่ออัลกอร์เขาเคยทำสารคดีเรื่องหนึ่งเรื่องโลกร้อนโดยที่เขาไปเอาข้อมูลจากที่นักสำรวจที่ไปสำรวจเรียกว่าทานน้ำแข็งของโลกซึ่งทานน้ำแข็งของโลกมันเกิดขึ้นอยู่อย่างนั้นมาเป็นหมื่นปีเกิดจากการทับถมของหิมะที่ตกมาในแต่ละปีมันก็กลายเป็นเหมือนเป็นชั้นๆแหละครับชั้นต่างๆสะท้อนให้เห็นว่าตั้งแต่วันที่เรามีนะครับการนำเรื่องของน้ำมันบนโลกใบนี้มาใช้นั้นมันก็เริ่มมีการปล่อยออกเป็นควันเข้าไปในบรรยากาศและเมื่อควันเหล่านั้นหลุดเข้าไปในบรรยากาศมันก็ลอยไปเรื่อยๆลอยไปถึงตรงที่ไหนเวลาฝนตกมาก็จะถูกน้ำฝนล่ะครับชะลงมาและเมื่อไปถึงตรงไหนที่เป็นหิมะตรงนั้นก็ชะลงมาเท่ากับว่าควันนั้นผสมกับหิมะก็ตกลงมาเป็นชั้นๆปีหนึ่งก็ชั้นหนึ่งปีหนึ่งก็ชั้นหนึ่งนะครับซึ่งนักวิทยาศาสตร์เขาก็ได้ไปเจาะนะครับว่าอยากจะเช็คดูที่ว่าโลกเราเนี่ยมันเป็นปัญหาโลกร้อนเกิดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่เขาก็ไปเจาะลงไปเจาะลงลึกลงไปล่ะครับไปถึงชั้นที่ถือว่าไม่มีนะฮะเขม่าหรือควันก็เป็นน้ำแข็งสะอาดตรงนั้นนะครับก็จะเห็นได้ว่านับย้อนหลังมาเนี่ยจนถึงทุกวันนี้ก็จะเห็นว่าปัญหาของบรรยากาศของเราสกปรกเริ่มตั้งแต่เมื่อประมาณ100 กว่าปีที่แล้วที่จริงนั้นมันมีมาก่อนนั้นซะด้วยซ้ำไปเพราะมนุษย์นั้นใช้ถ่านหินแต่ตรงน้ำมันนี่แหละครับที่ทำให้ไอ้ความสกปรกมันมากขึ้นมนุษย์ไม่ใช้ไม้เพราะว่าไม้ต้องไปตัดหาแล้วไม้มันก็เป็นเรียกว่าพื้นที่ใช้เยอะเขาก็ไปเจอถ่านหินนั้น
เอาเข้ามาเก็บไว้ในโกดัง หรือเก็บไว้อยู่ในห้องครัว พื้นที่ไม่เยอะ แล้วก็ไฟก็ทนไฟก็แรงฉะนั้นมนุษย์นั้นรู้จักใช้ถ่านหินถ่านหินก็ถือว่าเป็นตัวเริ่มที่ส่งควันออกจากถ่านหินเข้าไปสู่ในบรรยากาศโลกเราก็ได้รับผลกระทบนะครับจากสิ่งแวดล้อมที่เรียกว่าเป็นควันของถ่านหินหรือที่เขาเรียกว่าซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะครับฉะนั้นตรงนั้นเราก็จะเห็นว่าเริ่มมีนะฮะบรรยากาศของเราที่ขุ่นมัวแล้วมีนะฮะบรรยากาศที่ไม่สะอาดแต่จะมาเริ่มเอาหนักนะฮะมากก็คือตอนที่เรามีนะครับเรื่องของน้ำมันเพราะน้ำมันนั้นเมื่อเราค้นพบน้ำมันแล้วเราสามารถเอาน้ำมันมาใช้ในอุตสาหกรรมและรถยนต์ได้การเติบโตของการใช้น้ำมันก็ขยายตัวอย่างมากมายอย่างมหาศาลนั่นแหละครับก็เป็นช่วงมา100 กว่าปีที่สีของน้ำแข็งในถ่านน้ำแข็งนั้นเริ่มมีความเข้มข้นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแล้วก็เข้มข้นมากขึ้นทุกปีจนปัจจุบันนี้เราก็จะเห็นได้ว่ามันสกปรกแล้วนั่นแหละครับเป็นส่วนที่ทำให้โลกเราเกิดปัญหาเรียกว่ามลพิษนำไปสู่การมีปัญหาเรื่องโลกร้อนเราเดี๋ยวไปคุยกันต่อในคราวหน้าแล้วล่ะครับสวัสดีครับกรมส่งเสริมการเกษตรเร่งแก้ปัญหาโรคใบด่างในมันสำปะหลังตั้งเป้าลดพื้นที่การระบาดลงให้ได้30%ภายในปีนี้เพื่อเสริมความมั่นคงรายได้และรักษาเสถียรภาพของอุตสาหกรรมมันสำปะหลังไทยติดตามรายละเอียดจากรายงานครับมันสำปะหลังเป็นหนึ่งในพืชเศรษฐกิจสำคัญของประเทศไทยแต่ที่ผ่านมาต้องประสบกับปัญหาโรคระบาดพืชสำคัญคือโรคใบด่างมันสำปะหลังส่งผลกระทบให้ปริมาณผลผลิตและรายได้ของเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังอย่างต่อเนื่องกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ตระหนักถึงปัญหาดังกล่าวได้ให้หน่วยงานในสังกัดที่เกี่ยวข้องดำเนินการแก้ไขและรับมือกับปัญหาดังกล่าวมาตามลำดับทั้งให้ความรู้ในการดูแลการจัดการแปลงมันสำปะหลังการจัดการต้นมันสำปะหลังที่ติดโรครวมถึงการศึกษาวิจัยและพัฒนาท่อนพันธุ์มันสำปะหลังที่ต้านทานโรคระบาดและให้ผลผลิตต่อไร่สูงส่งผลให้สถานการณ์การระบาดของโรคใบด่างมันสำปะหลังดีขึ้นต่อเนื่องปีนี้กรมส่งเสริมการเกษตรยังได้กำหนดเป้าหมายเชิงรุกจะลดพื้นที่ระบาดของโรคใบด่างมันสำปะหลังให้ได้30%เพื่อสร้างความมั่นคงทางรายได้ให้แก่เกษตรกรและรักษาเสถียรภาพของอุตสาหกรรมมันสำปะหลังไทยนางอัญชลีสุวจิตตานนท์อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรกล่าวว่าการแก้ปัญหาดังกล่าวได้ต้องส่งเสริมและสนับสนุนให้เกษตรกรหันมาใช้ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังที่สะอาดทนทานต่อโรคและเหมาะสมกับพื้นที่โดยร่วมกับภาคีเครือข่ายในการร่วมกันบริหารจัดการท่อนพันธุ์คุณภาพและส่งต่อถึงมือเกษตรกรอย่างทั่วถึงรวมถึงสำรวจพื้นที่จริงเพื่อชี้เป้าจุดระบาดอย่างแม่นยำปีนี้เราจะลดพื้นที่เรื่องของโรคใบด่างมันสำปะหลังลง 30% ถามว่าเราทำอย่างไรนะคะมันต้องเริ่มต้นตั้งแต่ว่าเราต้องมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของพันธุ์เราจะใช้พันธุ์ต้านทานนะคะไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ที่1 2 3ซึ่งก็ต้องบอกว่าเราได้รับความร่วมมือนะคะจากทั้งทางสมาคมต่างๆในการที่เราร่วมกันในการที่จะหาท่อนพันธุ์มาสนับสนุนนะคะในปีนี้เนี่ยเราก็ได้แจกท่อนพันธุ์ในส่วนของที่1 2 3ให้กับทางจังหวัดให้เกษตรกรไปปลูกเป็นการที่จะทำในเรื่องของการให้น้ำดีได้น้ำเสียนะคะโดยที่เราจะมีการกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนนอกจากการดำเนินการในเชิงพื้นที่แล้วอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรย้ำว่ายังได้นำเทคโนโลยีระบบติดตามและการพยากรณ์โรคมาใช้โดยวิเคราะห์จากสถิติข้อมูลย้อนหลังกว่า30ปีเพื่อประเมินทิศทางการระบาดและวางแผนป้องกันในพื้นที่เสี่ยงสูงล่วงหน้าผลการดำเนินการที่ผ่านมาส่งผลให้ภาพรวมของพื้นที่ที่พบการระบาดของโรคพืชได้รับความเสียหายอยู่ในระดับที่สามารถควบคุมได้การบูรณาการความร่วมมือของหน่วยงานภาครัฐและภาคีเครือข่ายรวมถึงการนำเทคโนโลยีที่เหมาะสมมาร่วมแก้ปัญหาโรคระบาดพืชในพื้นที่การเกษตรในครั้งนี้จะช่วยสร้างความเข้มแข็งและบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรเพิ่มปริมาณและเพิ่มประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังได้อย่างเป็นรูปธรรม
ทั้งนี้เกษตรกรที่ประสบปัญหาหรือต้องการรับคำปรึกษาสามารถติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอสำนักงานเกษตรจังหวัดหรือศูนย์ขยายพันธุ์พืชใกล้บ้านโดยจะมีเจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการเลือกใช้ท่อนพันธุ์สะอาดและการจัดการแปลงอย่างถูกวิธีเพื่อป้องกันโรคใบด่างกลับมาสร้างความเสียหายซ้ำในแปลงเกษตรชวนันท์มาลีรายงานทุกการให้ทุกการรับอาจกลายเป็นสินบนของชิ้นเล็กๆอาจเป็นปัญหาใหญ่เมื่อเจ้าหน้าที่รับสินบนทุกอย่างไม่ยุติธรรมประโยชน์ของชาติถูกทำลายทุกการเรียกรับส่งผลเสียต่อคุณภาพชีวิตของคนทั้งประเทศพบเห็นการทุจริตอย่าเพิกเฉยแจ้งเบาะแสร้องเรียนได้ที่สำนักงานปปช1205ร่วมสร้างสังคมสะอาดโปร่งใสไม่ให้ไม่รับสินบนดูสิลูกเขาโอนกำไรมาให้แม่แล้วนะลงไป10,000ได้คืนมาตั้ง15,000เลยเขาหลอกให้แม่เชื่อเพื่อให้ลงเพิ่มไงแต่เขาบอกว่ารอบหน้านะจะได้มากกว่าเดิมอีกไม่รู้ละกลโกงเดิมๆแต่เหยื่อหน้าใหม่เกิดขึ้นทุกวันผู้สูงอายุสูญเงินเก็บทั้งชีวิตเพราะถูกมิจฉาชีพหลอกให้ลงทุนผ่านแอปหรือกลุ่มไลน์ช่วงแรกจ่ายจริงเพื่อให้เชื่อใจก่อนปิดเว็บหนีหายอย่าให้ความหวังกลายเป็นกับดักรู้เท่าทันสื่อรู้เท่าทันกลโกงมาตรการไทยช่วยไทย plus ของรัฐบาลช่วยเพิ่มโอกาสทางการค้ากระตุ้นการจับจ่ายและสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการร้านค้ารายย่อยในจังหวัดสงขลาหลังหลายร้านค้ามียอดจำหน่ายเพิ่มขึ้นติดตามจากรายงานค่ะท่ามกลางความท้าทายของเศรษฐกิจและกำลังซื้อของประชาชนที่ต้องบริหารจัดการอย่างรอบคอบมาตรการส่งเสริมการใช้จ่ายจากภาครัฐจึงเข้ามามีบทบาทสำคัญในการช่วยให้เม็ดเงินหมุนเวียนสู่ร้านค้าในชุมชนโดยเฉพาะผู้ประกอบการรายย่อยที่เป็นกำลังสำคัญของเศรษฐกิจฐานรากหนึ่งเสียงสะท้อนจากผู้ประกอบการในจังหวัดสงขลาระบุว่าโครงการไทยช่วยไทยพัฒน์ช่วยเพิ่มโอกาสทางการค้ากระตุ้นการตัดสินใจซื้อของผู้บริโภคและทำให้ยอดขายของร้านค้าเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนนางสาวประกายมาศทรงมะลิผู้ประกอบการร้านโหนดศิลป์จำหน่ายของชำร่วยและของที่ระลึกกล่าวว่าก่อนเข้าร่วมโครงการสินค้าของร้านส่วนใหญ่มีราคาตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักพันทำให้ลูกค้าบางส่วนต้องใช้เวลาตัดสินใจก่อนซื้อแต่เมื่อมีโครงการเข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายกลับช่วยสร้างแรงจูงใจให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้นตัดสินใจเข้าร่วมโครงการไทยช่วยไทยปรากฏว่าผลกระแสตอบรับในเรื่องของยอดขายเพิ่มขึ้นจริงๆมากกว่า 100% เลยด้วยความที่ยอดขายตัวสินค้าของเราเนี่ยมันขึ้นหลักร้อยถึงหลักพันนะคะในส่วนของไทยช่วยไทยที่เข้ามาปุ๊บเนี่ยมันทำให้ลูกค้าเนี่ยตัดสินใจที่จะซื้อชิ้นงานที่เขาอยากได้แต่พอมันเป็นด้วยราคาหลักร้อยเนาะตัดสินใจยากแต่พอมีไทยช่วยไทยอะค่ะมันก็ทำให้ลูกค้าตัดสินใจง่ายแล้วก็ซื้อสินค้าของเราทำให้ยอดขายของเราเพิ่มขึ้นก็ถือว่าเป็นโครงการที่ประสบความสำเร็จในฐานะของผู้ประกอบการนะก็ต้องบอกว่ากระตุ้นยอดขายดีมากๆในช่วงของ2 เดือนที่ผ่านมาค่ะไม่เพียงแต่ร้านจำหน่ายของที่ระลึกเท่านั้นร้านค้ารายย่อยประเภทอาหารและเครื่องดื่มก็ได้รับประโยชน์ด้วยเช่นเดียวกันนายสินชัยนิลพงศ์เจ้าของร้านน้ำส้มคั้นเป็นอีกหนึ่งผู้ประกอบการที่เห็นการเปลี่ยนแปลงของยอดขายอย่างชัดเจนหลังเข้าร่วมโครงการจากยอดขายปกติเราก็ได้อยู่พอมีโครงการไทยช่วยไทยพัฒน์ขึ้นมาก็ทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้นอยู่ประมาณสัก 30-40% ของยอดปกติอีกหนึ่งสัญญาณที่น่าสนใจคือการมีลูกค้ากลุ่มใหม่โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ที่เข้ามาใช้สิทธิ์มากขึ้นสะท้อนให้เห็นว่าโครงการไม่ได้เพียงช่วยเพิ่มยอดขายแต่ยังเปิดโอกาสให้ร้านค้ารายย่อยได้พบกับกลุ่มลูกค้าใหม่และสร้างฐานลูกค้าในระยะต่อไปจากเสียงของผู้ประกอบการในจังหวัดสงขลาจึงสะท้อนภาพเดียวกันว่าเมื่อประชาชนมีกำลังซื้อและมีแรงจูงใจในการจับจ่ายมากขึ้นเม็ดเงินก็สามารถหมุนเวียนกลับเข้าสู่ร้านค้าในท้องถิ่นไทยช่วยไทย plus 60-40 จึงไม่ได้เป็นเพียงมาตรการที่ช่วยเหลือผู้บริโภคในการลดภาระค่าใช้จ่ายแต่ยังเป็นกลไกที่ช่วยสร้างรายได้เพิ่มโอกาสทางการค้าและเติมความคึกคักให้กับเศรษฐกิจระดับฐานรากโดยมีร้านค้ารายย่อยและประชาชนในชุมชนเป็นฟันเฟืองสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไปพร้อมกันธัญวรรณจิระโรสวท.สงขลารายงานสมาคมกีฬาอีสปอร์ตแห่งประเทศไทยปรับระบบการคัดตัวนักกีฬาทีมชาติไทยใหม่เพื่อป้องกันปัญหาทุจริตและตรวจสอบความโปร่งใสได้ก่อนเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมส์ครั้งที่20ที่ประเทศญี่ปุ่นติดตามรายละเอียดจากรายงานค่ะ
จากกรณีที่นางสาวนภัสวราศิลป์หรือโตเกียวเกิร์ลอดีตนักกีฬาอีสปอร์ตทีมชาติไทยก่อเหตุทุจริตในการแข่งขันกีฬาอีสปอร์ตประเภทเกม ROV ทีมหญิงในมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 ที่ไทยเป็นเจ้าภาพเมื่อปลายปีที่แล้วโดยผลการสอบสวนพบว่าการทุจริตดังกล่าวเกิดขึ้นตั้งแต่กระบวนการคัดเลือกนักกีฬาส่งผลให้สมาคมกีฬาอีสปอร์ตแห่งประเทศไทยปรับปรุงกระบวนการคัดเลือกนักกีฬาทีมชาติไทยชุดเตรียมเข้าร่วมการแข่งขันเอเชียนเกมครั้งที่ 20 ที่เมืองนาโกย่าจังหวัดไอจิประเทศญี่ปุ่นให้มีความรัดกุมโปร่งใสและสามารถตรวจสอบได้มากยิ่งขึ้นในเรื่องนี้นายสันติโหลทองนายกสมาคมกีฬาอีสปอร์ตแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะดังกล่าวซ้ำอีกในการคัดเลือกนักกีฬาทีมชาติไทยชุดเอเชียนเกมสมาคมได้ปรับรูปแบบการคัดเลือกเป็นระบบออฟไลน์โดยจัดการแข่งขันรอบคัดเลือกภายในสตูดิโอของสมาคมเพื่อให้ทุกขั้นตอนเป็นไปอย่างโปร่งใสเป็นธรรมและสามารถตรวจสอบได้ e-sport มันก็เป็นเรื่องที่ต้องลงดีเทลกันเยอะแพลตฟอร์มเช่นมือถืออย่างเงี้ยหรือคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยมันก็มีช่องโหว่ในเรื่องของการออนไลน์เราก็เลยยกเลิกหมดเลยครับไม่มีการออนไลน์ควอลิฟายอีกต่อไปออฟไลน์อย่างเดียวเท่านั้นเอาแรงกิ้งนั่นหมายความว่าให้อำนาจนายกชี้เลยว่าเอาใครคือหมายความว่าดุลพินิจของนายกสมาคมเนี่ยคือพิสูจน์แล้วว่าทีมงานรวบรวมมาหมดเลยว่าใครมีฐานข้อมูลแบบไหนแล้วเราก็เลือกตามนายกสมาคมกีฬาอีสปอร์ตแห่งประเทศไทยยังกล่าวถึงเป้าหมายของทีมอีสปอร์ตในการแข่งขันเอเชียนเกมครั้งนี้ว่าสมาคมได้กำหนดเป้าหมายร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทยไว้ที่1เหรียญทองอย่างไรก็ตามจากการแข่งขันทั้งหมด11ชนิดเกมไทยส่งนักกีฬาเข้าร่วม7ชนิดเกมและเชื่อมั่นว่าทีมไทยมีศักยภาพเพียงพอที่จะคว้าได้ถึง2เหรียญทองโดยเฉพาะในเกม e-football และ PUBG เราจะต้องแย่งที่3กันกับเกาหลีซึ่งไม่หมูถ้าจะทำตรงนี้ได้เนี่ยอย่างน้อยต้องมี2ทองถ้าจะอยู่ที่3หรือที่4เนี่ยนะครับแต่ถ้า1เหรียญทองเนี่ยผมว่าค่อนข้างแน่ๆเลยว่าจะต้องเป็นที่4แล้วเราก็ดูจากรายชื่อเกณฑ์ที่เราสามารถที่จะต่อสู้เขาได้เนี่ยเราคิดว่าเรามีลุ้น2ทองแต่ผมรับปากกกท.ไปว่า1เหรียญทอง e-football PUBG นี่ก็มีลุ้นจากเหตุการณ์ทุจริตในมหกรรมกีฬาซีเกมถือเป็นบทเรียนครั้งสำคัญของวงการอีสปอร์ตไทยแต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการยกระดับมาตรฐานการคัดเลือกนักกีฬาทีมชาติไทยให้มีความโปร่งใสและตรวจสอบได้มากยิ่งขึ้นขณะที่บทพิสูจน์สำคัญกำลังรออยู่บนเวทีกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่20โดยจะแข่งขันในระหว่างวันที่19กันยายนถึง4ตุลาคมนี้แฟนกีฬาไทยร่วมส่งแรงใจเชียร์ทัพอีสปอร์ตไทยให้ก้าวสู่เป้าหมายและประกาศศักดาบนเวทีเอเชียปุริพัฒน์สอนการรายงานท่านผู้ฟังคะจังหวัดนราธิวาสเตรียมจัดงานชมศูนย์ศึกษาพัฒนาความรู้ดูนิทรรศการประจำปี 2569 เพื่อเผยแพร่องค์ความรู้และผลสำเร็จจากศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริให้ประชาชนและเกษตรกรสามารถนำไปประยุกต์ใช้พัฒนาอาชีพและสร้างรายได้ติดตามจากรายงานค่ะศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือสำนักงานกปร.และจังหวัดนราธิวาสกำหนดจัดงานชมศูนย์ศึกษาพัฒนาความรู้ดูนิทรรศการครั้งที่17ระหว่างวันที่13ถึง15สิงหาคมนี้เพื่อสนองพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมุ่งมั่นสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริพร้อมเผยแพร่ผลสำเร็จและองค์ความรู้ของศูนย์ให้ประชาชนสามารถนำไปปรับใช้ในการประกอบอาชีพได้อย่างเหมาะสมโดยนายบุญช่วยหอมยามเย็นผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสกล่าวว่าการจัดงานมุ่งเผยแพร่พระราชกรณียกิจและพระอัจฉริยภาพด้านการพัฒนาตามแนวพระราชดำริพร้อมถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านทรัพยากรธรรมชาติการเกษตรและการพัฒนาคุณภาพชีวิตเปิดโอกาสให้ประชาชนและเยาวชนได้เรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้ต้นแบบและน้อมนำแนวพระราชดำริมาประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิตอย่างยั่งยืนเป็นสิ่งที่ในหลวงรัชกาลที่9กับพระพันปีหลวงได้ทรงดำเนินการเพื่อพี่น้องประชาชนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชปณิธานสืบสานรักษาและต่อยอดงานของพระบิดาและพระมารดาพี่น้องประชาชนที่มาได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์จะได้มีความสุขได้มีแหล่งท่องเที่ยวและได้ความรู้กลับบ้านไป
ภายในงานจัดกิจกรรมหลากหลายเพื่อให้ประชาชนได้เรียนรู้จากองค์ความรู้จริงของศูนย์ทั้งนิทรรศการเทิดพระเกียรติพระมหากรุณาธิคุณสู่ปวงประชาเป็นสุขและนิทรรศการต่อยอดองค์ความรู้สู่การพัฒนาอาชีพจากหน่วยงานภายในศูนย์ทั้ง13หน่วยงานไฮไลท์สำคัญอาทิพิพิธภัณฑ์ดินปลูกอนาคตด้วยศาสตร์พระราชาโดยงานส่งเสริมการเกษตรการเสวนาหัวข้อคิดพัฒนาสร้างมูลค่าสู่ความสำเร็จการฝึกอาชีพระยะสั้น5หลักสูตรการประกวดผลผลิตทางการเกษตรและการจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรเปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมงานได้ทั้งความรู้แนวทางประกอบอาชีพและเห็นตัวอย่างการพัฒนาที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้จริงโดยนางสายหยุดเพชรสุขผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองกล่าวว่างานชมศูนย์ศึกษาพัฒนาความรู้ดูนิทรรศการเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการเผยแพร่ผลสำเร็จของการดำเนินงานและถ่ายทอดองค์ความรู้จากศูนย์ไปสู่ประชาชนโดยมุ่งให้เกิดการเรียนรู้และนำไปต่อยอดในการประกอบอาชีพสิ่งที่เรายังคงไว้ในปีนี้คือในเรื่องของการจัดนิทรรศการค่ะเพื่อเทิดพระเกียรติเป็นการสืบสานรักษาแล้วก็ต่อยอดงานแล้วก็จะมีในเรื่องของการจัดเสวนาในเรื่องของการจัดประกวดผลผลิตทางการเกษตรจัดอบรมระยะสั้นนะคะทั้งนี้จังหวัดนราธิวาสขอเชิญชวนประชาชนเกษตรกรนักเรียนนักศึกษาและผู้สนใจร่วมชมงานชมศูนย์ศึกษาพัฒนาความรู้ดูนิทรรศการครั้งที่27ประจำปี 2519 ระหว่างวันที่ 13-15 สิงหาคมนี้ณศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอเมืองนราธิวาสปพิชานันท์เทพรักษ์สวทนราธิวาสรายงานจังหวัดสุรินทร์ต่อยอดแนวพระดำริผ้าไทยใส่ให้สนุกเพื่อให้มีความร่วมสมัยสวมใส่ได้ในชีวิตประจำวันเป็นที่ยอมรับในระดับสากลและเพิ่มโอกาสทางการตลาดให้กับชุมชนติดตามรายละเอียดจากรายงานค่ะเมื่อวันที่ 3 สิงหาคมที่ผ่านมาชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสุรินทร์ร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสุรินทร์จัดการประกวดผ้าลายพระราชทานผ้าลายขอสมเด็จเจ้าฟ้าและผ้าลายบุปผาบรมราชินีนาถรวมถึงงานหัตถกรรมระดับจังหวัดประจำปี 2569 ปีนี้มีผลงานส่งเข้าประกวดถึง 600 ชิ้นงานส่วนใหญ่เป็นผ้าไหมมัดหมี่3ตะกอจำนวนกว่า 400 ผืนรองลงมาเป็นผ้าไหมมัดหมี่2ตะกอผ้าเทคนิคผสมพื้นเมืองผ้าเทคนิคสร้างสรรค์และงานหัตถกรรมประเภทต่างๆเป้าหมายสำคัญคือการเปิดพื้นที่ให้ช่างทอและผู้ประกอบการโอท็อปได้นำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาพัฒนาสร้างสรรค์และเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์พร้อมคัดเลือกผลงานต้นแบบเข้าสู่การประกวดในระดับภาคและระดับประเทศนายจำเริญแหวนเพชรผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์กล่าวว่าในปีที่ผ่านมาจังหวัดสุรินทร์มีลายผ้าผ่านเข้ารับรางวัลหลายรางวัลรอบปีนี้จึงมีผู้ส่งผลงานจำนวนมากในจำนวน600กว่ารายการที่ส่งมาเมื่อผ่านเกณฑ์พื้นฐานก็จะถูกกรองไปในระดับภาคทั้งหมดก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าของผืนผ้าและก็ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนะครับที่ท่านได้นำลายพระราชทานไปเรียนรู้ไปทอไปย้อมสีแล้วก็ทอมาจนเป็นผืนผ้าที่สวยงามขณะเดียวกันผ้าไหมสุรินทร์ยังเป็นส่วนหนึ่งของระบบเศรษฐกิจที่เชื่อมโยงตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำตั้งแต่การปลูกหม่อนเลี้ยงไหมการสาวไหมการทอการออกแบบไปจนถึงการจำหน่ายสร้างอาชีพและรายได้ให้กับผู้คนในชุมชนจำนวนมากด้านอาจารย์วีรธรรมตระกูลเงินไทยประธานกลุ่มผ้ายกทองจันโสมาจังหวัดสุรินทร์ได้บอกเล่าถึงการทอผ้าไหมของชาวสุรินทร์ที่สั่งสมองค์ความรู้และภูมิปัญญามาอย่างยาวนานครับชาวสุรินทร์เนี่ยจะมีความรู้เรื่องการเกษตรนะครับคือการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมให้ได้คุณภาพที่ดีเพราะฉะนั้นเมื่อนำเส้นไหมน้อยเหล่านั้นมาผลิตเป็นผ้าก็จะได้ผ้าที่มีความละเอียดแน่นแล้วก็งดงามมีคุณภาพสูงนี่คือเสน่ห์ของผ้าไหมสุรินทร์ที่ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงจากเส้นไหมหรือกี่ทอผ้าแต่เกิดจากองค์ความรู้หลายด้านทั้งการเกษตรงานหัตถกรรมและศิลปกรรมโดยเฉพาะการย้อมสีธรรมชาติจากภูมิปัญญาของบรรพบุรุษสู่การสร้างสรรค์ของคนรุ่นใหม่การประกวดผ้าลายพระราชทานและงานหัตถกรรมของจังหวัดสุรินทร์จึงไม่ได้เป็นเพียงเวทีตัดสินผลงานแต่เป็นกลไกสำคัญในการอนุรักษ์ภูมิปัญญาสร้างแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่และเพิ่มโอกาสทางการตลาดให้กับชุมชนเดินหน้าต่อยอดแนวพระดำริผ้าไทยใส่ให้สนุกให้ผ้าไทยมีความร่วมสมัยสวมใส่ได้ในชีวิตประจำวันและได้รับการยอมรับในระดับสากลเพราะทุกผืนไม่ได้ถักทอเพียงเส้นไหมแต่ถักทอด้วยภูมิปัญญาอัตลักษณ์และเรื่องราวของคนสุรินทร์ที่พร้อมก้าวจากชุมชนสู่เวทีโลกกฤษดาสุนทรสวทสุรินทร์
รายงาน ถ้าคุณเดือดร้อนหรือไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยงานของรัฐหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐแจ้งหรือร้องเรียนได้ที่สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินหรือสผผ.สายด่วน1676โทรฟรีทั่วประเทศหรือแอปพลิเคชันผู้ตรวจการแผ่นดินติดตามข่าวสารได้ที่เว็บไซต์ Facebook YouTube TikTok และ LINE สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินหรือสผผ.ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ลา 8 นาฬิกา ประเทศไทยรวมเนื้อชาติไทยเป็นประชารัฐว่าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวลด้วยไทยล้วนหมายรักสามัคคีไทยนิรักสงบแต่ถึงรบไม่กล้าเอกราชจะไม่ให้ใครคุกคีสละเลือดทุกอย่างเป็นชาติประเทศเพื่อเรื่องประเทศชาติไทยก็เพื่อมีชัยชโย ประเทศชาติเผชิญวิกฤตช่วยกันคิดแก้ไขด้วยใจอาสา วิทยุแห่งประเทศไทยให้ความรู้คู่ความสุขสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ AM 1476 กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุภาคภาษาชาติพันธุ์แห่งเดียวในประเทศไทยที่มีความทันสมัยเชื่อถือได้สร้างอัตลักษณ์กลุ่มชาติพันธุ์สู่สากลเกิดเป็นคนไทยเติบโตบนผืนแผ่นดินไทยจงภูมิใจในความเป็นไทยชาติไทยเรานั้นนับเป็นชาติที่มีความเป็นมาเก่าแก่ยาวนานเรามีภาษาวัฒนธรรมและมีสิ่งต่างๆที่เป็นเอกลักษณ์ให้เราได้ภาคภูมิใจในความเป็นคนไทยเราควรเห็นคุณค่าและมีความรักชาติหวงแหนแผ่นดินอันเป็นมรดกของบรรพชนร่วมภาคภูมิใจในความเป็นไทยอาเดือไทยมิขอสมภาอามาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงควยตาโอดาเลียกาชายันดาชอเนมาอายออามามิขอเปียวเนไทยมิขอกะดูอาคาชอเจอกะดูเงเกเนลาหมายแอดิชนีถามิเนนือมาหลักเวมาเงเลเชญาเธอมิเนอาดูมาโยหานาลูอายองเนเกเนโยเยบอนเนมาอีนอายอมาโดอาดูเนโกเอียเนควยตาโอดาเลมิเนนือมาหน่วยสาวเนวอจอจอยเรญาอาดูมาโยหานาลูอายองนือมาหลักเวยอจอนาลูเนเกเนโยเยบอชอเนมางามาอาเขาชอเจโยกานาลูกราบก้มบังคมบาทปิยราชธิดาพระเสด็จสู่ฟ้าปวงประชาร่ำให้ครวญนานาพระกรณียกิจในดวงจิตทวินหวนทุกเร้าเศร้าในสวงพระคือดวงใจไทยเมื่อโชคชะตากำหนดให้หญิงผู้บริสุทธิ์กำเนิดขึ้นจากปฐมบทแห่งความรักอันยิ่งใหญ่การพลัดพรากการต่อสู้และบทพิสูจน์ความจริงร่วมสัมผัสเรื่องราวแห่งความรักความเสียสละและการแสดงอันวิจิตรงดงามของมหากาพย์รามเกียรติ์ในการแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพตอนสีดาในวันที่ 5 พฤศจิกายนถึง 10 ธันวาคมนี้ณศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเปิดจองบัตรแล้ววันนี้ที่ไทยทิกเก็ตเมเจอร์ HIV 那个阿莫早的后โรคเอดส์น่าเดือดก็สปสชนักลาซาเพอคนเนอชอบบ้านเนอเมน่าจีน่าเล่หนูขมันไปเร็วเดือยอฮาบัตรทองซุ่มยากาสีชิฮอนยาตาบอจาลินยาเมหน่วยบริการอากาขอลาซานยาเมสีชิฮองเอHIV อโมอุนา
cho chế đùa nà go amo giảm ya ga biểu ta mà biết gì ni là sao mẹ chỉ cha là khối chi mà bị go ya ga họ biểu mẹ vậy là stop accept si mà em wanna lo mà em ya ga biểu bị giàu mẹ xin nhớ chế món na số po số cho tị sum sum chấm yo số po số cho kết nương chiang mai naga chấm yo ngà sum nhị ye ngà sum ngà payodam order naga tị cổ chấm yo Numa nago nalu de naga te sum ni sum yoga nalu ga du me de ฮัลโหลสวัสดีครับพี่น้อง อายุอันนี้เดือขยาวโฆษณาไกกะกอสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่พบปานเนบีเคฮอมอนาแอออนหลีญาเมเจสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเฮนาอย่าซื้อก้อนบีเอดูอย่าล่อนแต่ช่วงหางละหาเช่ก็ปอจากกันเนอดูพ่ออีสอนอีกามาเล่าเนกามองขากากาอีกุญญาอีเนียวโฆษณาบีเกหมอญาแลนึงมาอ้อนานากาไงเหลียวเนไงชนยังง่าอีเนียวนากาสมบูรณ์นาคนนี้จำยองงาซุ้งมีสีโกจำยองโกแย่และงาเดใจที่โบนาคนนี้จำยองเวนี่มีโกแย่งาสีเวและงาอีเนียวมาเจอเกญา我是shineโอโบดาจ้า โอเบชเปอร์ เหมือนสุงคา ก็ว่า เนาะจง ตัวดูธรรมา สถานีวิทยุภาษาชาติพันธุ์แห่งเดียวในประเทศไทย ทันสมัยเชื่อถือได้ แล้วพบกันที่สวทเชียงใหม่ AM 1476 กิโลเฮิรตซ์ข้าชอชอแม่ดูแม่ดูแม่ดูจะนี่จบเลยงาดอกทุยอาคาเบจะนี่จบโมเลยงาดอกชอยอาคาเบชอบพามาสิจอชาโล
ma trong lá so gió hà nữ nê ta gỡ ho là y so ali đã gì thong po e o y nhà ama ada nhà bi đô lễ nga ama o ada o ali hơ mô đô là y so ngõ sa ga mía mau ngõ sa ga mía đau mà ghe nhà y nang là y so gió bằng dê ho là y so mía gió lá ga co gió gơ dê bị cơ mà nữ bò nữ pa ho gió mưa đè đào mà ama đau aliang bo sa lao ibajini tabi na lama dao ama o ada o ali hơ mô đô là y so ngõ sa ga mía mau ngõ sa ga mía đau mà ghe nhà kỹ năng là y so mang đau đỏ e ga mà na ha gơ trong lá so gió hà nữ nê ta gỡ ho là y so ali đã gì thong po e o y nhà ama ada nhà bi đô lễ nga ama o ada o ali hơ ngõ sa ga mía mau ngõ sa ga mía đau mà ghe nhà y nang là y so gió bằng dê ho là y so mía gió lá ga co gió gơ dê bị cơ mà nữ bò nữ pa ho gió mưa đè đào mà ama đau aliang bo sa lao ibajini tabi na lama daoอุศพออุดุธรรมะเดอเยนี้มีขังยาโยกานาลุเนรอเยเนียวเยเนียวนิมสอแกรอเลยนี้ยอสอนาลุทนจัวหลัวอเยนี้โยกานาลุเนพยาทนจัวงาเดเยเนียวเดนิมสอนาขอเนี่ยจอนงานชาลาเยเนี่ยเราวันอาทิตย์งานงานในเยนี้เธอมีแนรอนิมสอนางานแหนอายุเชื่อมือแหนที่ขอหลวดาดามาเดเยเนียวเดนั้นนิมสออายามเราค่อยแต่มาเงื้อร้อยเยเนียวอาคารโอจีอายามเราค่อยขอเนี่ยที่ขอหลวแล้วพระเจ้าดามาเนี่ยจนงานกลานาเราเลยอย่างนี้มีนกระดูนาขอเนี่ยอายุมีดอนแล้วที่ขอหลวยาถอนจุ้ยแม่เดเยเนียวเดถ้าก็วันนั้นอันนั้นชาลาหลวเรากดนาขอเนี่ยอายุมีดอนเนี่ยถอนจุ้ยเนี่ยจนนาขอเนี่ยงานเนี่ยที่ขอหลวแล้วพระเจ้าดามาเยเนี่ยหรอที่มีเนี่ยเยเนี่ยจนเราหลุดชันแทนเนี่ยนะหาลาวหลว
นะฮะดานยาไม่เดยเยอะเดคนเราจะน้องหัวรัวก็แล้วนะขอเนี่ยอย่างนี้ก็ต้องเชื่อก็กอโลอยู่หมดจะชาดูก็กอโลข้อแน่เราเดือขาก็กอแล้วอย่างนี้เราพอในปีหน้าดาจากการอากาศดานั้นในปีสิบปีกันมาเราต่อเช้าคนนี้ไปบอกแล้วก็อย่างนี้จะน่าหลุดพอในปีหน้าดาหรือพอดาเนี่ยมาเดยเนี่ยเดที่มีในอย่างนี้ฉันแทนเนี่ยได้หาดานยาแต่อย่างนี้หรอที่เขาเราจะละมาอย่างนี้หรอต่อเช้ากับเบียก็ตัวข้าวโนพอเนี่ยปีหน้าดามาเดยเนี่ยเดมีในอย่างนี้เฟซบุ๊กปันเนี่ยนะฮะลูนะขอเนี่ยกดไลค์กดแชร์เธอเดินเนี่ยอย่าไม่เดยเนี่ยกันเนี่ยนะเราเนี่ยอันเนาะตัวแม่จากการกันดันมาเดยเนี่ยเดนิมสอก็อย่างนี้นะทอนเจอเราเลยอย่างนี้เดืออาคาอันนั้นนะทางลานฉลางาเดยเนี่ยบลาสีนะขอเนี่ยเยสีอาขอน้ำมองที่หงาเดถ่ายอันนั้นนะเราอย่างนี้อินนะวันอาทิตย์เราอันนั้นนะอันนั้นเวบลาสีนะสิงหาคมและขั้วสีอาโคนะนี่พังอายาโกช่วยเดยเนียวงานมีหนุ่มหัวเนาะยังก็กอติกออยากจะการอากาศด้านไหนเนี่ยเราถึงได้ยุ่มจีหาเมื่อปะเรายังอยากไม่ซื้อจงอาเดแล้วเราเลยนี่ถึงกันเนี่ยชอบมีของก้าบิวมีน้ำมาเดแล้วเฟซบุ๊กปะเนี่ยชอเธอเราเลยนี่น่าสงสัยเงี้ยนะขอเนี่ยสดาบิซื้อจ่าเธอก็เธอเกาะรอนี่เถียนะจนหลงมายานะหาเดินนะขอเนี่ยสิญญาพระเรายุ่มสอยขั้นโอทิโปแล้วพระจาการอากาศปนในเนี่ยเถียนะรถมีเสื้อเดอรถมีเสื้อเดอจ่อนะขอเนี่ยยาการนะขอเนี่ยตอนโน้ตต่อจากบีญญาพระแล้วเราเดยเนี่ยเดงานนี้ก็กอลำถ่ายมายาบีนะหาดามีนะเราเนี่ยต่อชาติบิมแล้วพระนะหาดามาเนี่ยต่อชาก็บินะหาดาเฮบิมนากาบีต่อชาเดยเนี่ยเดทาโชเจและชาต่อชางาเนี่ยหรอที่เขาเลยนะหาบีดามาเ
เธอนะกาเบียต่อช้าเราเลยยิ่งจนนองกันเนาะเกิดเล่าหลอยเนี่ยพอในปีหน้าหาดาหรอจะน่าหาเบียวด้วยยิ่งจะหานาลัวเดยเนี่ยเดจะน่าปลาเนี่ยอุตุธรรมะเนี่ยหรอยิ้มสอนนะหรอเนี่ยยนนาลุจนนองกันกันนั้นจะถอนเยอะหลอยหลองานเน่อายุเชื่อมือเน่ที่คนละจะดามาเดยเนี่ยเดเฮกันเนี่ยนะหรองานเน่ก็ก่อแหลมถ่ายเฮก็เนี่ยจะกะดันเนมาเนี่ยหรอยิ้มจะหาเมื่อไปจ่อยมยากาดันหัวชาวบ้านเนี่ยละเสเลไม่สิบิสิเนี่ยเลยเราจัดเลยอายากาต่อเพจ่องอาจจะเดยเนี่ยเดอากาเจก็ก่อไม่สิบิสิเลยแล้วนะขอเนี่ยถ้าก็ชอบมีของเราแคนาดามีของไอซ์แลนด์ก็ควรมีของกาบิวมีเนี่ยมาเดและชอๆเนี่ยเราสตาร์ยูเนี่ยที่ชูสานี่จะเบียวยังอาจจะยุ่มหนาเราเนี่ยเมียนี่เขาก็ไม่สิบิสิเดินนะขอเนี่ยอาโหนี่เชื่องาหัวเนี่ยเราสุ่มเชื่องาหัวกันนี่อยากกูเดินงานในเย็นนี้เราไม่ใช่พิเศษเนี่ยสตาร์บิลาจ่าเธอหนาอีนุ่มเราที่อันนั้นนะขอเนี่ยนี่เชื่อนี่เชื่อกูมือบ่าวเนี่ยเราที่อันนั้นสุ่มเชื่องามือบ่าวกันเนี่ยไม่ใช่พิเศษเนี่ยบิลาจ่าเดินจ้องงานเจเดย์เนี่ยเดเธอเนี่ยก็ก็จำเพื่อมาเราไม่ดูกูจะมาก็สังก็เราฮอบบี้จีเพื่อจะน่ารู้เราหัวเงี้ยเราอย่างนี้สตาร์ยูเนี่ยภาษาอังกฤษฮะอย่าเอียอันนั้นเกิดล่างเงี้ยมาอย่าเอียแล้วก็งานอะไรอย่างนี้เราเฮงกันอินยังไม่เดแล้วกันเนี่ยภาษาอังกฤษเกิดลักเกินงานนะขอเนี่ยให้ที่ชุดสานี่จะเบียวเวลแล้วงานอะไรอย่างนี้เธอก็เรามามันนี่นะชนเนี่ยข่าวบทถาเธอหนาเลยเนี่ยเธอก็ไม่ฟังลงปะที่เราเธอก็นักขันนั่งเงี้ยนะขอเนี่ยอยู่ที่มาเลยเนี่ยถ้ากับบริษัททำเนี่ยก็มีมาเลยหนึ่งมาจะดื้อมาหนึ่งมาเนี่ยเราช่องสตาร์พัดเราอยู่ในสตาร์เจมทาราดตลุแล้วหัวเนี่ยเราอีมาเดย์แล้วเราก็คงมันจะได้สายเงี้ยไม่ใช่บิสเนี่ยสตาร์สมเจียเราเนี่ยอีนุ่มถ้าก็จะหาเมื่อแต่ขอเนี่ยกูช่วยว่าจ้องอาจจะได้เนี่ยเดย์แล้วก็ไม่ใช่บิสเนี่ยสตาร์เราบิลาจ่าเราน่าเราเนี่ยถ้าก็จะหาเมื่อมาเงือแต่ขอเนี่ยเช่นเนี่ยจ้องอาจจะเหรอเจล่าเงี้ยอันนี่เงี้ยเนี่ยไม่เนี่ยอินะอันงาเงี้ยก็ล่างงานเนี่ยนี่มีดารามาสิเราตัวลูกจริงเงี้ยเช็ดตีกาพิวปาสมเยอะแล้วก็เงี้ยเราเนี่ยถ้าก็จะในบิลาจ่าเดนี่เช็ดเยอะลำบากตัวเพก็เลยทางอาเจเนี่ยเราเหรอสิเช็ดเยอะเช็ดที่สมเชบาแล้วก็ยังไงเนี่ยนี่เธอนี่บิสมีเนี่ยเราเนี่ยเธอมีเนี่ยอินุ่มดันหัวปากคนเนี่ยให้เฮกอินุ่มนะก็หัวชอบทะลุมาเดอย่างนี้เลยจังเหลียวหลัวแล้วงานที่เนี่ยไม่ได้อย่างนี้ที่อ่ะนะยุ่มเฮก็ยากาเนี่ยงานคนนี้ที่อ่ะมาเดแล้วเราเนี่ยเฮก็เดินบิสเนี่ยยุ่มคนนี้ให้ชมมีของบีโดนยามาเจแล้วกันเนี่ยมาอีโดนยาเนี่ยสุดท้ายสมเนี่ยสาลัวเดดันโนจะพอจังเลยเนี่ยไม่เจเดจังเลยเนี่ยไม่เจเดเนี่ยเดที่อ่ะนะเรามาเนี่ยพยาอีโดคนนี้ฮึบบ้าพอปาอีกเนี่ยละฮึบบ้าพอปาดันโนเนี่ยเป็นเนี่ยท้าเดคนนี้พะจ้องอาเจเนี่ยเจมีเนี่ยงานแล้วกันนะยังมันจะชานีเรากรมการจะหางานไปในทุกกลุ่มในจังมันเงอมีเนี่ยเราเห็นยังบอกไปอีกเกินอย่างเดียวคนในตอนนู้นในปีนี้เนี่ยจงอาจจะได้เนี่ยเดนะเฮก็เดเราเมียนี่เฮจิมีเนี่ยเขาบีสตาร์บิลาจังยาก็ถูกงานเลยนะมันเนี่ยก็น่าอยู่อะไรหรือว่าอยู่หายี่เป็นหมื่นทาราหมดมีเนี่ยชอมีของก็จำจากขอตัวอีมาแล้วเหนือเนี่ยเราในถึงการติดต่อเขาไปในมอยเจเนี่ยหรอติดต่อเขาไปเนี่ยยดูมาจังเชื่อผายชอมีของสโลญามาเดบาลาสิยมยาเนี่ยบาลาสิเพยานยาเนี่ยจันยามาเดเราก็บิมเอียเท่าไรเนี่ยโคโลเอมอเนี่ยเราถึงการติดต่อเขาไปในมอเนี่ยจังเลี้ยเนี่ยเอาละไปในมอเนี่ยจังเลี้ยเนี่ยเราก็เดี๋ยวจังเลี้ยนะหาเนี่ยภาษาอังกฤษโคโลเมซิบิเซเนสดาบิลาจ่างานเนี่ยอย่างนี้เทอร์มินเนี่ยเราเลยอย่างนี้โคโลก็อย่างนี้ยมอยากขอเนี่ยเลยจะแม่เนี่ยเราเดือดถ่ายมีขอเราคุยจ้าขอเนี่ยที่เดี๋ยวมันเหมือนดาราเนี่ยเลยแล้วเราเนี่ยชมมีขออีโดนเนี่ยก็จะมันจะอีมาเลยแล้วเหนือเดือดขอนี้จ้าเราอย่างที่มีเนี่ยเราคุยว่าก็อีหมอนะเราเลยอย่างนี้ถึงกับกรมการจัดหางานเราถึงกับกรมการจัดหางานปานเนี่ยเนี่ยชอเนี่ยขอเนี่ยเหมือนกันถ่ายอีเจอย่างเนี่ยบริษัทพ่อมันเนี่ยพอถ่ายเดือดขอเลยจะแม่ขอเนี่ยบริษัทมันนี่จะงานโลมันนี่สะดวกงานโลแล้วถึงกับกรมการ
จัดหางานหอปานนะหาอีเดียจอมแม่เย็นเนี่ยหรอชนในฮะละกาถ้าจังไรจะได้เย็นเนี่ยได้ที่ต่อหอปาในแต่เหมือนกับเหรอคนรวยมีซื้อจะเหรอเอาหูบานในแม่เย็นเนี่ยคนรวยจะหลังรอเย็นเนี่ยเธอในอีกครั้งก็นี่ละก็ในฉอล่าโลหล่อฟิบูหูหมาในมอโลอันนี้ที่ต่อหอปานในคนในพยามอเย็นเนี่ยหรอเธอมีเนี่ยเย็นเนี่ยถ้าจังเลยสิจะได้ยามอที่แต่รอที่อันนั้นเหรออีหมอหนึ่งมาจะมีเนี่ยรอเย็นเนี่ยชนในฮะรวยจังเลยจีเนี่ยรอเลยเนี่ยชนในฮะรวยสตาร์บีเนี่ยตื้ออาศัยไงคนรวยรอมายาอีโดรออินุอายากาดอกแพก็เลยถามมีเนี่ยรอเย็นเนี่ยที่มีเนี่ยเฮก็เฮก็นะขอเนี่ยเย็นนี่จกันนะรวยย้อนยาผายแล้วจะกะอากาda ne bisi biga le de ye nya de he na kho ni ha yang pha ge ga ko nga ne ye ni nyum tia na ho lo chola de mo na kho ni yang nya pha le ye ni he ga na ne lo ye nya do cha ti byum le phana ha da ma de ye nya de Yeah.
เธอนะต่อชายุบสอก้าเย็นเนี้ยพอเนี่ยบินอาหารดาวย้ายที่ยุ่มรอเย็นเนี้ยจะนะหาเบียวตัวเดย์เย็นเนี้ยเดย์เหตุการณ์เนี่ยนะรอเย็นเนี้ยเบียวแล้วอย่านะหาดาผายอาเดียอักขาวต่อรอจนงานก็แล้วนะพอนดานเนี่ยรอยุบสอพระพอนดานเนี่ยเดย์เย็นเนี้ยเดย์บอลดาเนี่ยจะอันถ่ายง่าเย็นเนี้ยรอต่อเหตุการณ์ก็ที่ขอรวยนะฮะ表达嘛也牛。那个虎爸爸表阿康就，我们那苦叫的呢叫路的，老大那苦的阿舅啊，那个那混呢，到就真来啦，俺到家安来了家来咋了得，切咋个个。切啊有门啊了，马切啊有门啊了，切在个个家安的人家要玩那个那好，听啊那个那，阿里啊好呢，阿妈当么好啊，阿布啊好妈当么好，没钱弄，都荷兰啊，都荷兰啊，啊有年荷兰啊，从下阳荷兰有年茶人啊，没钱弄你吧。查เลยนะเอาตัวเนี่ยฮะอยู่จังเนี่ยยุ่งต่อๆจ้าแล้วที่เจมาปอมาจ้าที่เจมาจ้าอยู่จังเนี่ยยุ่งต่อๆจ้านู้นเนี่ยไอ้มานะแล้วอยู่จังเนี่ยต่อๆแล้วอาชอบสมุนไพรยุ่งต่อเพจเนี่ยมันปัจจับปะตัวอาชอนชอจ่อตัวอาชอบยุ่งต่อเพสมุนไพรยุ่งต่อเพจเนี่ยตัวยัดเองแล้วอาบัวตัวเด็กยาแล้วอาเดือดช่องก็อาชอตัวบิวตัวเด็กมาแล้วตัวเด็กมาแล้วนะสมัยดาวยุ่งแต่เพตัวโจเนี่ยเยอะนะยุ่งแต่โจเนี่ยโจมาไอ้โลให้พยายามก็จะก็จะเสียก็ตัวเด็กดังอ่ะตัวเด็กดังนะให้พยายามนี่สิเท่าไรมันก็สมัยนะ那阿妈好叫阿达好叫嘞，去妈咋了叫那叫啊？叫那，那平常啊，那个那阿妈西阿达西那，俺家这那些都切了的嘞，俺家这边切了啊，那个那阿妈唔要啊，那个那去妈打嘞，阿达唔要咋打嘞呢？反正。nó lạnh ngà này ngà lạnh ngà này nó này tôi chơi chứ đi nó này u chi mà chơi này nó thì nó không bao chơi mình chỉ mà chơi được nó tôi chơi tôi chọn à tôi quan nhiều à thà chơi đi tôi khá lấy cho vậy mà mà sẽ thế mà gắn nó thì ăn à 그 다른 나고 그것도 나 뒤에도 나대 체니 다 파체래 막 가느냐래 자마자 체지 마요 요요가 라리래 네 마체 숨는 저 지냐나 요 슈티바 퓨티무 미녀 마래 에네 사타네 치네 저가 마체도 니가 호래 저가 체리 마체로 니가 체냐나오 퓨티바 퓨티무 비마 레네 나 그말라는 아주 좀 마체 퓨티바 마야 퓨티무 마야 체가로 그 니가 당초 노 퓨티바 퓨티무 도티도로 엄표 또 체가 지가 네 지가 요 애추냐 지가 네 지가 요 애드냐냐 네 체나 체비 체 묘리 지나 지금 봄자리나 나 마첸 충아 고야래 아고 안물래 샤쿠네 정아 해봐 아요 알리아 다쇼네 어디 가가려 네 비가래나 비가래나 제가 오도래나 오 그래 나 굿도라 내지 하지라 오 그래 나 아니라 굿도라 아 휴가 마치냐 되자 맞죠 휴가나 휴가 하지자
chỉ cả cả liều gió cầm mười để nhung phụ cho lại phiêu mẹ xưa mẹ cả ra đi đấy anh này phí này biểu anh lên à phí này biểu na phí này na cái na cú đua na làm gì vậy chỉ đấy na như vậy chỉ ngã phát chơi nhiều đấy cái mà chọn thế và tôi sẽ ngã đấy và như là sáng nay bị giảm ngơ đấy khi chẳng hay bị giảm là đấy chỉ cả liệu phiêu mẹ cả ra đấy em mà đi đào na khi cả ra đấy nhau rồi khi bớt xong chỉ bỏ lỡ phí này rồi ai nó khi để làm khi bớt xong phí này rồi này cái gì phiêu siêu nữa phá khảo này nói này không làm khi để làm chứ để làm này làm gì vậy này thế dùng người cái em là hư đấy khát chế đâu đấy chứ khi bớt xong này na khi bớt xong mà nghe mà ngơ là mà đi đa khi bớt xong phí này mà ai ra này phiêu bớt xong siêu bỏ lỡ phí này rồi mà lại em này hiệu quả này là chế na hay phiêu siêu để chế chứ làm gì là đoạt thứ này đấy mà làm gì là này有对thứ này ấy đấy na và na lúc thế bị chế biểu cái này ngay à chỉ bọn ra này thôi chế na cái nào mà họ mở cái nào này mà bỏ chế biểu chế na anh na hiện nhà thế là hiện nay ni sai rồi hết phải là dùng tàu cái gì à hiện nhà thế là quên mình này quên na cái nào họ quên qua đây thế na hiện nhà thế là nên là hạt thế là nên là phiếu mai xương cảm nhé hạt thế là mà hạt sẽ theo phiếu được chết cái aliam mà đấy chồng à vô chơi đấy vô mà chơi nhà đấy vô chơi nông đấy huế chế thì thưa lối chơi nào đấy nào đi chơi nhà vô mà chơi đấy nhớ thì bố chơi đua na thôi thì bố chơi đua ra cái này chơi luôn này tôi ya chơi na vô bên nông này người nhà này suốt thì bà phiếu thì mới là gì trong này người phiếu đấy là tao nông này nông mới phiếu suốt phiếu na vô mới phiếu này là tao đấy này nào mà chơi đấy anh là liu à chơi bao phiếu à chơi lấy té phiếu à liu à na mà chơi ngay đấy na họ có té giật té này, số bao nhiêu số họ có té giật té này, có chỗ nào thì có lúa già thì có lúa cho, thế này sao, có không ai có té giật té này, cũng chỉ là đối xong rồi, lão mà xuống, na, có đà té này, là xuống này, cái chỗ nào là bùn mòn này, giờ đào lên nó giống này mà, giờ lên lúa na này, chân nó đi im yêu nó. Imona jomona jo no imona jomona jo lo na ho chu on la le aji jo chu yo ga chu ne chana ga nia ne na ho ne ayo ma jo le ima le ne ina la wa bi jo ya ina ayo mi la le zena yo mi la yang ne zena ayo mi se si ta ne che ho do ne anh này tới đây na họ khát được ngài rồi họ khát được cái ngài là na đồ thôi khi đấy này khi ta xuống ra này được ngài anh à có được na được ngài này ở chỗ thái bây giờ na chẳng giờ mau ra nó làm gì là ya xuống yêu lắm rồiwana hakapitane ole nunya da bo yang ne ma ile bo hakha hu de le ma ile ho nga lo liu la nu da hakha de nya len si nya liu ya le yo de mu nya nga liu hu le a cho lo an ya ge mo jom si le a yo ho lo ge mo jom ma le de nya si nya no ga khu na bi de bo le ne cứ mà ta lại được, rồi giờ vào là thằng anh này cứ cầu tụi cho thằng này thằng ai cho ngà, đồng người nó, vậy你说能别啦，好有得咋的呢？不客气个还，客气个呢，有没啦？咋的呢？来水呢，他背呢，有这个种啊来背呢，那样呢嘛，有来路了，那还呢，这种。那里用
một là y cho một là cho đấy ra thế rồi nó một là y cho một là cho nó cho ấy giờ nó ấy nó giờ mà cho y mà lấy nó ấy nó học chùa chùa ăn lại đi chỉ cho học chùa chùa ăn giờ trái hoa chùa đấy chán lắm nhỉ đấy nè ôi này y là mình nó chết tao khó đó làm được đấy nè nên nó rồi đây nè nên mà cái nào cắt được tao từng hư té phát đó nè tụt theo ngủ nè tụi phát được à được thả này được án là có sẽ thả bây giờ được án bây giờ nè làm mi giáo hải này yêu cái nè cắt đi thả nè ba gần miếng nè bộ đấy nôn nhà ta là bơ nó cắt được đấy đúng này cho ở yêu em này mà bơ đấy cắt được ta cắt được nhà đấy xin nó các phụ bên này bị tử bơ đấy anh này mình ngà hư đấy yok phá gì phiêu đấy anh này mình ngà đấy yếu tần tần phá lù sâu ngà chìm phá xả ngà là anh này ngà chế một nhà đó làm gì ra lớn mừng nó chỉ đấy họ mà chế nhà làm gì ra lớn cái mừng nó chỉ là chỉ đấy chế đấy phiêu họ chả cái gì mà thằng nào đó vậy nhớ phở này bị nó hạ đà lo giờ nó hạ biểu tu đề vậy nhớ đề hơi gan não nè lo đó cha thì bùm lại phở nó hạ đà mà vậy nhớ
แต่นะขอนี้ต่อชาติใจจิบยุ่มเฮก็เพราะในปีหน้าหาดาวล้อเลยจะน่าหาเปียวตัวเดก็ในนะยามข้าเจล่าเฮอายชาก็แล้วปีหน้าหาดาแกมาเดเยเนียเดอาบ่ผ่านในชาต่อช่างาเยเนียเราก็หมายยามข้าเจล่าหรือเพราะปีหน้าหาดาเนี่ยอายามเจียนะขอนี้ขออีมาเดโยอานารู้ว่ายิ่งหมดจะซาโดหลักคนจะดาหล่อเดอาคาโนจิล้อนาลีวัวล้านในเชหลังกันในงานแน่อายุเชื่อมือแน่ที่ขอหลวและพัฒทอนจุลามาเดหรืออีมาเดอุดูธรรมะอุสาเลมิญาแม่สมิจิอามืออาผัวโอบาชดสัตุญามือหลอตานีเว้ชมยกุญญาแลนออุยตายาลอให้ยิชดสัตุแลนึแฟบันเนมังโลชมยกุญญาแลยินโอบันเนมังให้ยิชดเนวบันเนโลชดสัตเดโอมาชมยเลกัวนึกบันเนเลเมสมิจิอามือผัวโอลอยปัสสาวะสะเลยะมิญาโอมจจันโนโตเลเนวมาโบชยมบคุโลนูนกามาโบงายาคบามเมโซอามากาโอยิ่งติจิมาเซโลนัวชโลมาเมโซอามากาโอเลที่มีมาเซเลยาบะเมยาโลมางานเนมากายามาเตซาโลมายันเดมัมเลยามาก็เมื่อยามันนอยาขับบะมือเมโซอามาโอยันเดมากายามาเลเตสาโกนีมีโลงาเสลามีโลมีเบอเวงาอยู่ลามีนุมจมมามีเบอมือโอยาบะมือโลโนเอติปูโลกามาจามยาสมือเยโลดูมาตาญายาขับมือเมโซอามากาโอยาบมือที่ผู้เอลากจลออินมาผู้ล้อหามิสจอมแม่มอลามีอยาขับมือเมโซอามากาโอสมือเยเลลอนลดูตาลอนสโลขอลจบแม่มอลามีงาลมาจะเยอยู่อย่าอยู่ไอเลยาบมือที่ผู้เอลากามาจาผู้ล้ามีสุดตัวเอลากามอลอใหญ่สมัยเยลดูมา
mà ta người nga số lỡ có là do mà mi nhà mẹ số mi chia à mưa phù à oai lê cho ba mươi ti phù ấy là gà mà cho con mi à lê cho thế mà sa cho na du ni ga de mi mo che ga kami e ya sa de la yo de la la mi ba mi mo che lo yu mi wo lo to la se ya khắp mưa mê so mi lo à ô mi mà chơi cả kami e ya sa cheng à mi lo mya mama mo e la so so la we mi lo nga se la mi lo mi bo e le mama ya la se mi lo ma la so so nga mi lo cứ mai ma tu ya chỉ nga như chứ ma nhà sa chơi nga tầm mà thế như chứ tầm mà mi lôm na mà la so so nga sa le yo ma ya nam o sa ti go le go mi sa ba no le ni ga ya se de ga le ma na me so mi chi a mu a po wa le sa ti go le go mi sa ba no ni sa ba ni ga e ngwe bi jo sa ga le ma le du jo de ni ga mo e jo sa jo na we để bao nhiêu vậy mà đồ nam ô một để bao nhiêu cái thiếu người già chỉ bao lốp vô có giờ thì cho ta để gà lên mà cho đến nhiều mà yo sa lo cho na để bảo vô lệ vậy mà đồ ở nga mi si yo nè thì cho phía để ga lo yo nè thì cho ai lệ yo si lệ u du cho nên po để ga lên mà nó cho đến ga sợ là mi lo mi bơ mưa bao nhiêu lá lệ mi cho mà người na hu cho lo nói mê so mi lo ya nó cho ya lê hồ yo cha la lo cho tên á sợ là mi lo mi bữa cu cho ya lê mê so
mi cha ya nga no yo ya yo mi cha ya la lo ya ka mi chi me su mi chi a mu a pu wa wa pa so ma sa le yo e mi nya yo tenga se la mi lo ma nge lo pa nya no lo yu lo le mi num yo ma nge mi ya de mi so se mi lo pa nya me so ma ga o de so yo mi num yo ma ya mi ya ka ba mu me so ma ga o le yo de ni ga mo chi a cho lo na ya mi le jo ya be mi do to lo ya le ya mi le jo ya be mi do to ya ka do to mai yo jo ma sam be mi de when you jo ya es ma ko la ya when you jo yaกระจายเสียงแห่งประเทศไทยและเครือข่ายทั่วประเทศเสนอข่าวต้นชั่วโมงรู้เร็วรู้จริงเกาะติดทุกสถานการณ์รับฟังข่าวต้นชั่วโมง 9 นาฬิกากับคณิษฐายิ้มดีค่ะ